สนับสนุนโดยยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขวดสีขาวฝาสีเขียวจากอ้วยอันโอสถสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่จะถกกันวันนี้แน่นอนฮะก็ยังคงเกี่ยวข้องกับการเมืองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมแนะนำแขกรับเชิญของผมก่อนเลยนะฮะท่านแรกครับให้เกียรติกับรายการเลยนะฮะท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าทำนะครับท่านนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพครับสวัสดีครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระนะครับที่แต่ละอย่างเวลาท่านวิเคราะห์นะครับก็น่าคิดเหมือนกันนะฮะอาจารย์ศิโรจน์ ค้ามไพบูลย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมโปรยอย่างนี้การเมืองแน่นอนเราต้องพูดถึงนะครับตอนนี้ร้อนแรงจริงๆก็คือระหว่างพรรคกล้าทำแล้วก็พรรคส้มหรือพรรคประชาชนนะครับก็เหมือนจะเป็นการเปิดกันไปเปิดกันมานะฮะเอาตรงๆอ่ะก็มีตั้งแต่คุณไอรัชนกนะฮะจากพรรคประชาชนแล้วตอนนี้ก็เป็นคุณไผ่ลิกเข้ามานะฮะก็กลายเป็นประเด็นที่มันร้อนระอุเหลือเกินนะฮะว่าตกลงมันยังไงกันแน่แต่คงหลีกเลี่ยงไม่ได้นะอาจารย์ศิโรจน์นะครับว่าพรรคกล้าทำเนี่ยเหมือนเป็นเป้าใหญ่ณตอนนี้ของสังคมเองก็ดีของพรรคฝ่ายค้านเองก็ดีนะฮะเป้าใหญ่โจมตีเพราะมันเหมือนมีข้อสงสัยในหลายเรื่องอ่ะท่านอนุดิษฐ์นะฮะอันนี้คือรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าว่าเหมือนโดนโจมตีก่อนอื่นเลยเข้าเรื่องอ่ะผมเรียนอย่างนี้ครับคือเขามีส้มไม่มีเทาของผมก็มีเขียวไม่มีเทาเหมือนกันเอาทำความเข้าใจตั้งแต่ต้นรายการเลยคือเราไม่มีการไปสนับสนุนธุรกิจผิดกฎหมายเราไม่มีการไปสนับสนุนกระบวนการที่ทุจริตช่อราชบังหลวงเด็ดขาดเอาตรงกันก่อนนะครับเพียงแต่กระบวนการในการตรวจสอบนะครับผมก็ยืนยันอีกเช่นเดียวกันเคยเป็นฝ่ายค้านไม่ใช่เป็นฝ่ายรัฐบาลเป็นฝ่ายบริหารกันอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหน้าที่ของฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบและผมขอชมเชยนะครับสสพรรคประชาชนหลายท่านทีเดียวนะครับที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบแล้วผลการตรวจสอบดังกล่าวก็มาถูกกระบวนการในการที่ให้กับหน่วยงานที่เขารับผิดชอบแล้วผลออกมาก็ดีเยี่ยมครับสามารถที่จะไปเจอเรื่องที่มันไม่ถูกต้องส่วนที่มันไม่ดีก็ได้รับการปรับปรุงแก้ไขนะครับเราก็ต้องยืนยันว่าเราไม่ได้ขัดข้องเรื่องนี้นะครับอย่างไรก็ตามครับในส่วนของการตรวจสอบผมทางพรรคกล้าทำเนี่ยเราแค่เรียกร้องเท่านั้นเองว่าเรียกร้องว่าเวลาในการตรวจสอบเนี่ยนะครับเราอยากเห็นข้อเท็จจริงด้วยนะครับอย่าได้เป็นการตรวจสอบแล้วก็เชื่อมโยงนะครับแล้วก็ทำให้สังคมเข้าใจผิดเพราะถ้าสังคมเข้าใจผิดเนี่ยครับมันก็น่าจะมีปัญหาแล้วล่ะครับเพราะมันจะทำให้สังคมเชื่อไปแล้วทั้งที่มันยังไม่มีหลักฐานอย่างที่คุณทินกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับเพราะฉะนั้นก็ตรงไปตรงมาอย่างนี้นะครับในเมื่อมีการตรวจสอบมีการพาดพิงพรรคกล้าทำก็ต้องขออนุญาตใช้โอกาสของเราในการที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงในฝ่ายเราบ้างนะครับแต่ส่วนเรื่องของสแกมเมอร์นะครับเรื่องที่เป็นวาระแห่งชาติพรรคกล้าทำสนับสนุนเต็มที่แล้วก็มุ่งหวังให้หน่วยงานที่รับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยได้ดำเนินการจัดการอย่างเด็ดขาดแล้วทำไมถึงมีการฟ้องมีหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ข่าวมันมางั้นมีการฟ้องร้องโดยเฉพาะคุณรังสิมันต์โรมในการประเด็นที่ออกมาเปิดเรื่องของสแกมเมอร์ดีมากเลยครับคือเราก็โดนกล่าวหานะครับคือมันอาจจะมีคำพูดว่าถ้าหากว่าท่านไปกล่าวหาไปเชื่อมโยงโดยยังไม่มีหลักฐานนะครับฝ่ายที่เขาถูกกล่าวหาที่เขาเสียหายเนี่ยครับเขาก็มีเขาเรียกอะไรก็มีสิทธิ์ในการที่จะผมเข้าใจมีสิทธิ์ในการที่จะทำแต่ทำหรือเปล่าซึ่งขณะนี้ยังไม่ทำเนี่ยนะครับก็ยังถูกกล่าวหาว่าทำไปเสียแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณเองเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับมันเลยกลายเป็นข้อกล่าวหามันเดินไปไกลกว่าข้อเท็จจริงเยอะเลยครับก็เท่านั้นเองแต่ส่วนที่ท่านจะมาตรวจสอบฝ่ายบริหารนี่ผมยินดีนะครับแล้วก็พร้อมที่จะให้ตรวจสอบอย่างโปร่งใสได้ครับท่านอนุดิษฐ์ยังมีอีกหลายข้อเดี๋ยวผมคงมีเวลาแล้วก็ค่อยๆไล่ได้ข้อไปกับท่านนะฮะแต่อาจารย์ศิโรจน์มองมาจากข้างนอกอาจารย์ก็เป็นนักวิชาการที่เกาะติดเรื่องของการเมืองอย่างชัดเจนในหลายๆประเด็นนะฮะอาจารย์ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นของพรรคกล้าทำในบางเรื่องหรือเปล่าคือผมว่าก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็จริงๆไม่ใช่เฉพาะพรรคกล้าทำนะครับจริงๆทุกพรรคถ้ามีประเด็นนะครับถ้ามีเป็นใช่เช่นต้องยอมรับว่าพรรคกล้าทำเนี่ยนะครับอันนี้พูดก็เกรงใจพี่ป๊อปเพราะว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกันมานานมากเลยนะครับก็ผมคิดอย่างนี้คือพรรคกล้าทำเนี่ยต้องยอมรับว่าในแง่ความเป็นพรรคการเมืองเมื่อเทียบกับพรรคอื่นๆเนี่ยมีเรื่องที่
ที่อาจจะทำให้คนตั้งคำถามได้เยอะจริงๆนะครับอย่างเช่นพูดตรงๆคุณธรรมนัสเป็นคนที่มีความโดดเด่นทางการเมืองนะครับแล้วความโดดเด่นของคุณธรรมนัสเนี่ยในสายตาสังคมเนี่ยมันก็โยงกับเรื่องบางเรื่องเป็นพิเศษอย่างประโยคอมตะไอ้มันคือแป้งเนี่ยนะครับมันเป็นประโยคที่ยังไงมันก็จะอยู่กับคุณธรรมนัสไปเรื่อยๆนะครับเป็นประโยคที่ท่านพูดเองในสภาด้วยตอนที่ถูกอภิปรายนะหรือว่าเรื่องอดีตของท่านเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่แก้ไขไม่ได้เพราะฉะนั้นภาพอย่างเงี้ยมันติดตัวพอมันติดตัวมันก็ติดพักพอมันติดพักปุ๊บเนี่ยพอมันมีอะไรเกี่ยวกับพรรคกล้าทำปุ๊บเนี่ยคนก็จะมีความสะดุดคนก็จะมีความตลอดเวลาเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงยังไงก็แก้ไม่ได้นะครับหรือว่าเรื่องของสสท่านที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์นับเรื่องนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงอีกเหมือนกันใช่ไหมครับว่าโอเคสสเกี่ยวข้องคดีจบไปแต่ก็จบแบบที่คนก็ตามถามว่าจบแบบตำรวจกลับคำให้การอย่างนี้เนี่ยนะครับเวลามันมีคดีความของนักการเมืองแล้วตำรวจกลับคำให้การในสังคมไทยก็จะต้องมีคำถามว่าการกลับคำให้การเขามันกลับยังไงอ่ะลูกน้องติดหมดนายไม่ติดเพราะตำรวจกลับคำให้การมันก็จะมีความกลับมาเพราะฉะนั้นผมว่าเราปฏิเสธไม่ได้ว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองอย่างนี้กันบังเอิญเอกลักษณ์ของพรรคกล้าทำเนี่ยมันมีเรื่องให้คนตั้งคำถามได้เยอะมีเรื่องให้คนวิพากษ์วิจารณ์ได้เยอะอย่างพี่ป๊อปอนุดิษฐ์เนี่ยมาก็คือมาช่วงหลังใช่ไหมครับเพิ่งเข้ามาในช่วงนี้แต่ว่าสไตล์กล้าทำเนี่ยเขาเป็นอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยมานานแล้วนะครับคือว่าอาจจะถูกมองว่าเป็นพรรคซึ่งดึงคนเข้าพรรคไปเยอะนะครับแล้วเวลาดึงคนเข้าพรรคไปเยอะก็อาจจะไม่ค่อยเข้มข้นนะครับเรื่องของคุณภาพหรือเปล่าพอไม่เข้มข้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีคนแบบนี้เข้ามาในพรรคนะครับนักการเมืองซึ่งสังคมมองว่าเป็นคนซึ่งผาดโผนในเรื่องแปลกๆนะครับก็จะมีชื่อเข้ามาพรรคกล้าทำมากขึ้นอย่างเช่นคุณเฉลิมชัยหรือคุณเดชอินบอกว่าจะเข้ามาอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็ยิ่งทำให้แบรนด์ของพรรคกล้าทำเนี่ยถูกมองแบบนี้มากขึ้นไปอีกแต่เพื่อความเป็นธรรมของพรรคกล้าทำนะครับไม่ว่าที่อาจารย์ศิโรจน์กำลังพูดถึงบางคนที่อาจจะมีคดีเรื่องของเว็บพนันอะไรก็แล้วแต่ในอดีตใช่ไหมฮะแต่ว่าเขาก็ผ่านกระบวนการในการตรวจสอบเพื่อที่จะมาเป็นสสได้ใช่แต่ผมว่ามันมีกระบวนการที่มันก็ต้องคิดถึงกระบวนการที่เป็นธรรมกับพรรคแต่ก็ต้องคิดถึงกระบวนการที่เป็นธรรมกับประชาชนใช่ไหมครับเพราะว่าความเป็นธรรมของพรรคกับความเป็นธรรมของประชาชนถ้ามันแมทช์กันเนี่ยมันก็ดีแต่ถ้ามันไม่แมทช์กันเนี่ยมันก็มีปัญหาอย่างเช่นสมมติคือบ้านเราต้องยอมรับนักการเมืองคือผู้มีอิทธิพลนะครับแล้วเมื่อเป็นผู้มีอิทธิพลพอหลุดคดีด้วยการตำรวจจับเขาแล้วตำรวจกลับคำให้การเนี่ยผมว่าคนไทยคิดแบบเดียวกันว่ามันมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าที่มันหรืออาจจะเป็นหลักฐานอันนี้ผมไม่ทราบอาจจะเป็นหลักฐานไม่เพียงพอหรือว่าเฮ้ยมันไม่ใช่หรือเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นส่วนนี้เป็นสิ่งที่คนที่ทำงานการเมืองก็ต้องรับไปใช่ไหมครับประชาชนก็มีสิทธิสงสัยว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเรื่องนี้แก้ไม่ได้ท่านอนุดิษฐ์คิดยังไงครับผมเห็นด้วยกับอาจารย์ประเด็นนี้ผมเห็นด้วยกับอาจารย์ศิโรจน์100%นะครับแล้วผมก็เข้าใจเลยแล้วก็ผมไม่มีวันไปโทษพี่น้องประชาชนถ้าพี่น้องประชาชนตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยหรือยังไม่มั่นใจต่อกระบวนการยุติธรรมก็สามารถที่จะมีความเห็นนะครับแล้วก็แสดงข้อกังขาดังกล่าวได้อย่างสาธารณะอย่างมีเสรีภาพเห็นด้วย 100% ครับอย่างไรก็ตามครับในมาตรฐานของสังคมก็แล้วกันจะเป็นเฉพาะของประเทศไทยหรือว่าจะเป็นประเทศประชาธิปไตยอื่นๆนะครับผมก็เข้าใจว่าเวลาที่จะต้องไปตรวจสอบคนว่าผิดหรือถูกใช่หรือไม่ใช่ก็ต้องใช้กระบวนการยุติธรรมครับอันนี้เห็นด้วยครับอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ส่วนกระบวนการยุติธรรมนั้นผลของการวินิจฉัยคำพิพากษาใดๆก็แล้วแต่ที่ถึงที่สุดแล้วครับคนที่ถูกกล่าวหาสุดท้ายเนี่ยจะเป็นผู้บริสุทธิ์หรือถูกพิพากษาว่ามีความผิดแล้วจะต้องไปโดนลงโทษใดๆก็แล้วแต่มันคือตอนสุดท้ายบทสุดท้ายนะครับแต่ไปห้ามไม่ให้คนที่เขามีความเชื่อว่าเฮ้ยกระบวนการยุติธรรมที่มันไปถึงที่สุดแล้วนั้นเนี่ยมันอาจจะยังมีข้อสงสัยข้อกังขานี้ก็ไปห้ามไม่ได้แล้วก็เข้าใจเลยครับถ้าเกิดพี่น้องประชาชนจะยังมีข้อกังขาข้อสงสัยอยู่ซึ่งตรงนี้ก็เป็นความสวยงามของประชาธิปไตย ก็หมายความว่าถ้าคุณยังกังขาต่อให้เขาทำคุณงามความดีไปช่วยพี่น้องประชาชนมากมายแค่ไหนก็แล้วแต่ไอ้สิ่งที่แบบคุณยังคิดว่ามันเป็นจริยธรรมคุณธรรมแล้วคุณยังไม่พอใจก็ท่านก็ไม่ได้เลือกถูกไหมครับเพราะเราไม่สามารถที่จะไปบอกให้พี่น้องประชาชนทุกคนมารักเราได้มาชอบเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าในส่วนของกระบวนการยุติธรรมคำวินิจฉัยที่ถึงที่สุดแล้วนะครับสุดท้ายมันก็จะเป็นมาตรฐานตัวหนึ่งเป็น
คุณสมบัติอันหนึ่งนะครับที่ในส่วนของนักการเมืองเนี่ยทุกคนที่จะต้องเข้ามาทำหน้าที่เป็นนักการเมืองแน่นอนครับเขาจะต้องผ่านกระบวนการคุณสมบัติของการเป็นนักการเมืองนะครับซึ่งถ้าเขาไม่ผ่านนี่เขาเสร็จไปตั้งแต่ต้นเลย โอเคอันนี้เข้าใจที่เพราะเป็นประเด็นที่ผมก็ยกขึ้นมากับอาจารย์ศิโรจน์ถูกต้องไหมครับว่าถ้าไม่ผ่านกระบวนการในการตรวจสอบใช่ไหมก็ไม่สามารถที่จะก้าวข้ามมาเป็นสสหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกต้องไหม ใช่คือกระบวนการทางกฎหมายมันคือกระบวนการขั้นต่ำมันคือบาร์ขั้นต่ำสุดอยู่แล้วว่าคุณต้องคลีนตัวเองถึงเรื่องกฎหมาย แต่ผมว่าวันนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นในสังคมคือเราอยากเห็นมาตรฐานที่มันสูงกว่านั้นไงครับเช่นผมถามในฐานะประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามเนี่ยครับสมมติวันนี้ไม่ใช่พรรคกล้าทำจะเป็นพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทย พรรคอะไรก็แล้วแต่ อะไรก็แล้วแต่ถ้าบังเอิญมีคนที่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดนะครับอันนี้ไม่ต้องนึกถึงหน้าใครเลยนะครับเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายไม่ต้องนึกถึงหน้าใครมีคนที่เกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์นะครับมีคนที่เป็นนักการเมืองซึ่งบางคนอาจจะถูกข่าวลือว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำมันเถื่อนอย่างนี้เนี่ยอยู่ในพรรคไหนก็ตามเนี่ยนะครับเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ประชาชนถามได้หมดเพราะว่ามันคือมาตรฐานที่มันสูงกว่ามาตรฐานของกฎหมายคือมาตรฐานขั้นต่ำแต่ความคาดหวังของสังคมเนี่ยเราไปสูงได้มากกว่านั้น แสดงว่าอาจารย์ศิโรจน์กำลังจะบอกว่ามันคือขั้นกฎหมาย กฎหมายมันคือ requirement นะอีกอันหนึ่งคือจริยธรรมแล้วแหละ ใช่ หรือไม่ ซึ่งเรื่องนั้น ถูก ป ไหม ระ ฮะ ชาชนคาดหวังสูงได้ เพราะว่าเราก็รู้ว่าในบ้านเราคนถูกกลายเป็นคนผิดได้ คนผิดก็รอดคดีได้เพราะฉะนั้นกฎหมายคือ basic requirement เป็นเรื่องเอกสาร แต่ความคลางแคลงใจในใจประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งที่นักการเมืองแต่ละคนและพรรคการเมืองแต่ละพรรคต้องชนะใจประชาชน ใช่ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายใช่ไหมครับต่อให้คุณถูกกฎหมาย แต่ถ้าคุณไม่ชนะใจประชาชน คนก็ระแวงว่าไอ้ที่ถูกกฎหมายเนี่ยยัดหรือเปล่า วิ่งหรือเปล่า อันนี้มัน ความคิดคนคิดได้ อันนี้คือใช้อารมณ์และความรู้สึกมาเข้ามาในนี้ด้วยหรือเปล่า ส่วนนี้ผมถามแบบแฟร์ๆกลางๆนะ แต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องอารมณ์และความรู้สึกมันเป็นการตั้งคำถามกับผู้ดำรงตำแหน่งสาธารณะไงครับมันไม่ใช่เรื่องอารมณ์เพราะ แต่ ว่า ถ้าสมมติเกิดตั้งคำถามแล้วเขาสามารถที่จะอธิบายได้ทั้งหมดเหรอครับ เราก็มีสิท โอเค ธิ์ ไหม เราก็มีสิทธิ์เลือกว่าเราจะเชื่อหรือไม่เชื่อ โอเค ใช่ไหมครับ ท่านนุรินทร์จะมีอะไรเสริม ผมเสริมอีก ครับ เช่นเดียวกัน นี่ไม่ได้รู้จักกันนะเลยเห็นด้วยผมเห็นด้วยกับอาจารย์ ครับ ศิโรจน์แล้วสิ่งเหล่านี้ครับทำให้มาตรฐานของพรรคการเมืองไม่เท่ากันนะครับต้นทุน จริง พรรคผมเนี่ยผมยอมรับครับผมไม่ใช่ไม่ยอมรับต้นทุนผมต่ำนะ ใช้ รับ คำนี้เลย ผมใช้คำนี้เลยครับ ต้นทุนผมต่ำก็แน่นอนครับ ในเมื่อสิ่งที่เราโดนกล่าวหานะครับ ถึงแม้เราจะพิสูจน์มันจะมีกระบวนการยุติธรรมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยได้ตัดสินจนเป็นข้อยุติเรียบร้อย แต่ถ้าพี่น้องประชาชนเขายังไม่เชื่อเขายังมีข้อสงสัยก็ยังมีข้อกังขาถามหน่อยนะครับ ผมจะไปเปลี่ยนความคิดเห็นเขาได้ยังไง เพราะฉะนั้นไอ้พรรคต้นทุนต่ำอย่างผมนี่แหละ มันเลยต้องทำงานหนักครับเพราะถ้าผมจะทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยเขามีความไว้วางใจพรรคกล้าทำแล้วเขาเลือกพรรคกล้าทำแล้วผมทำงานอยู่หลังแป้นคีย์บอร์ดนะครับ ผมไม่มีทางชนะใจเขาได้เลย ครับ เพราะฉะนั้นพรรคต้นทุนต่ำอย่างผมเนี่ยจึงจำเป็นผู้สมัครของเราเนี่ยจะเป็นสสในปัจจุบันก็ดี จะเป็นผู้ว่าที่ผู้สมัครก็ดี เราต้องลงพื้นที่เราต้องทำงานหนัก เราต้องไปหาสมาชิก เราต้องไปหาคนที่มี DNA เหมือนกันที่เขามีความพร้อมในการที่จะเข้ามาอยู่ เป็นสมาชิกพรรคกล้าทำแล้วก็มาช่วยกันทำให้ท้องถิ่นทำให้บ้านของเขาเขตเลือกตั้งของเขาดีขึ้น ท่านอนุทินบอกว่าเป็นพรรคต้นทุนต่ำที่คำพูดของท่านนะอาจารย์ศิโรจน์นะครับ แต่ในเวลาใช่เลยฮะแต่ในเวลาเดียวกันข้อมูลจำนวนสมาชิกณวันที่ 5 พฤศจิกายนนี่ฮะก็คือวันนี้นะครับเว็บไซต์ทางกกตเนี่ยเปิดเผยข้อมูลสมาชิกพรรคการเมืองซึ่งปรากฏว่าพรรคกล้าทำเนี่ยมีสมาชิกรวมทั้งสิ้นเนี่ย181,551 คน ซึ่งมีจำนวนสมาชิกพรรคมากที่สุดอันดับ2นี่ห่างกันประมาณเกือบ70,000 กว่าคนเลยนะฮะอันดับที่ 2 คือพรรคประชาชนคุณผู้ชมครับอันนี้แหละฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาขยี้ขยายประเด็นนี้เพิ่มเติมด้วยนะฮะเพราะมันก็กลายเป็นข้อสงสัยของประชาชนอีกแหละพรรคกล้าทำด้วยความเป็นธรรมนะฮะด้วยความเป็นธรรม ผมตอบได้ ตอบได้ใช่ไหมฮะ ตอบได้ อ้าวสงสัยว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อน ป็ นะ ความรับผิดชอบของผมด้วย จำนวนสมาชิกทำไมมันเยอะขนาดนี้นะฮะเพิ่งก่อตั้งแค่ปี 63 เองมั้งฮะ ครับ พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ทุกคนรอคอย AI Transformation for Marketing and Media Season 2
รู้สึกตื่นเต้น รู้สึกสนุกค่ะ สนุกค่ะ แปลกใหม่ดีครับ สนุกดีครับ ได้ความรู้เยอะค่ะ ได้พัฒนาความรู้ในด้านของ AI จะมีไอเดียแบบ หลักสูตรเข้มข้น 5 วัน 40 ชั่วโมง ที่จะพาคุณเจาะลึกการใช้ Generative AI ครบทุกมิติ ข้อความเสียง ภาพและวิดีโอ พอมาเรียนมันได้หลายสิ่งหลายอย่างที่มันเยอะมากเลยครับ รู้สึกว้าวว่าแบบทุกวันนี้ AI มันก็พัฒนาไปเร็วมากๆ เราได้เห็นมันออกมาเป็นผลงานจริง รู้สึกว่าแบบตื่นตาตื่นใจดีค่ะ ได้รู้ถึงแบบเครื่องมือแล้วก็เทคนิคในการใช้ AI มากยิ่งขึ้น ได้เทคนิคในการเขียนพร้อมครับ ก็ซึ่งคิดว่าเป็นใจความสำคัญในการสร้างสรรค์ AI ออกมาครับ จริงๆ AI ไม่ได้ยากค่ะ ถ้าได้ลองเรียนดูแล้วก็จะรู้สึกชอบมันอย่างแน่นอนครับผม ลองเปิดใจดูค่ะ ก็อยากให้มาเรียนกันเยอะๆนะคะ มันมีประโยชน์แล้วก็นำไปใช้ได้จริง ในการทำงานแล้วก็ในการเรียนด้วยค่ะ ต้องขอบคุณดีป้า ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นนะครับ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ พร้อมพาดูงานดิจิเทคอาเซียน 2025 มหกรรมเทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีณ Impact เมืองทองธานี เรียนจริงปฏิบัติจริง พร้อมอัพสกิลด้วย AI Let's Play AI ดีขนาดนี้อย่ารอช้า สายเกม สายลงทุน สาย AI สายเทคต้องไม่พลาด ลดราคาพิเศษให้ทันที 2,000 บาท BrainTech Tri Screen จอเสริมอัจฉริยะ เปลี่ยนโน้ตบุ๊กธรรมดาให้ทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 จอ ดีไซน์พับเก็บง่าย พกพาสะดวก มี 2 รุ่นให้เลือก 17,900 บาทสำหรับรุ่น 14 นิ้ว และ 19,900 บาทสำหรับรุ่น 16 นิ้ว สั่งซื้อออนไลน์ได้แล้ววันนี้เพียงค้น BrainTech Tri Screen หรือ Advice ทุกสาขาทั่วประเทศ BrainTech Tri Screen where thinking meets technologyวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยากลับมาฮะคุณผู้ชมครับ นั่งอยู่หน้าจอ 3 ท่านนะฮะรวมถึงผมด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับอาจารย์ศิโรจน์ ค้ำไพบูลย์นักวิชาการอิสระนะครับรวมถึงประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าทำนะครับท่านอนุดิษฐ์นาคอนทัพนะฮะพูดคุยกันต่อเลยคุณผู้ชมครับแต่คุณผู้ชมโหวตกันเข้ามานิดนึงฮะเรามีโหวตนะฮะท่านอนุดิษฐ์ฮะ โหวตว่าไงครับวันนี้ ท่านอาจารย์ศิโรจน์โหวตขึ้นมาดูกันหน่อยเราถามคุณผู้ชมอย่างนี้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกดกันเข้ามานะใน YouTube ของเรานะครับคุณผู้ชมทีมงานกำลังเอาขึ้นมานะครับแต่คำถามของเราไม่ยากเลยฮะง่ายมากๆยังไงทีมงานพี่โบ ขึ้นเลยครับ กำลังจะขึ้นมานะฮะเดี๋ยวผมอ่านให้ก่อนแล้วกัน เออ นะครับคุณเชื่อมั่นในการทำงานและผลงานของพรรคใด นี่คือคำถาม แล้วคุณมีช้อยส์ไหมครับ มี มีครับช้อยอะไร มีทั้งหมด3ช้อยส์ด้วยกัน ครับ ทีมงานให้ผมอ่านใช่ไหมทีมงานโอเคช้อยแรกพรรคกล้าทำช้อยที่2พรรคประชาชนช้อยที่3ไม่เชื่อมันทั้ง2พรรค โหวตเข้ามาหน่อยนะใน YouTube นะครับพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมครับในระหว่างที่ทุกท่านกดโหวตนะครับอย่างที่ผมเรียนไป โหวตแล้วนะฮะเนี่ย นี่มาแล้วนี่ขอบคุณนะทีมงานน่ารักมาก โหวตไปแล้วครับ เนี่ยนี่โหวตแล้วใช่ไหมอาจารย์ แล้วครับผมโหวตพรรคภูมิใจไทยครับ เอ้ยมันไม่เกี่ยวมันไม่ได้อยู่ในตัวเลือกแต่ที่แน่ๆผมถามทิ้งท้ายในช่วงที่แล้ว ครับ นะฮะคุณผู้ชมครับเอาอินโฟกราฟิกขึ้นมานะจำนวนสมาชิกพรรคนะที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือพรรคกล้าทำนะอยู่ที่ 181,551 คนรองลงมาอันดับ 2 อยู่ที่ 107,243 ตามมาด้วยพลังประชารัฐ 72,000 กว่า
ประชาธิปัตย์อยู่ที่ 66,000 กว่าแล้วก็โทษทีครับประชาธิปไตยใหม่ 66,000 กว่าแล้วประชาธิปัตย์อยู่ที่ 62,000 กว่านะฮะนี่คือข้อมูลจากกกต.ณวันนี้5อันดับนะครับซึ่งอันดับแรก 181,551 ที่ท่านอนุดิษฐ์บอกว่าพรรคกล้าทำนะครับคุณทินคุณผู้ชมครับเป็นพรรคที่ต้นทุนต่ำแล้วใช้คำนี้ได้เลยว่าพรรคต้นทุนต่ำเลยต้องทำงานหนักยิ่งขึ้นก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวนี้มันเป็นสะท้อนกับจำนวนสมาชิกพรรคหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเนี่ยไปที่อาจารย์ศิโรจน์ก่อนที่จะมาที่ท่านอนุดิษฐ์นะอาจารย์ศิโรจน์มองตัวเลขนี้ยังไงเพราะหลายคนตั้งคำถามเหลือเกินเฮ้ยมันประหลาดนะแล้วก็ยิ่งมีข่าวเลยนะมีคนเอาบัตรประชาชนไปสมัครสมาชิกพรรคโดยที่เจ้าตัวเองไม่รู้เพิ่งมารู้ที่หลังอ่ะก็เลยเกิดคำถามว่ามันประหลาดหรือเปล่าอาจารย์มองไงครับก็คือผมเนี่ยชอบให้พรรคการเมืองมีสมาชิกพรรคเยอะๆนะครับดังนั้นพรรคไหนมีสมาชิกพรรคเยอะๆเนี่ยผมชอบก็ดีแสดงว่าประชาชนเขาอินวอล์ฟเป็นเรื่องที่ทุกพรรคควรจะมีสมาชิกพรรคเยอะๆอยู่แล้วนะครับปัญหาของพรรคกล้าทำก็มีอยู่หน่อยเดียวคือมันดันมีเรื่องนะครับแล้วเรื่องเนี่ยเราก็รู้มันต้นสายปลายเหตุมาจากไหนด้วยนะคือเรื่องแบบเอาบัตรประชาชนไปอย่างเงี้ยนะครับหรือวันนี้ผมก็ไปโดนมาเรื่องหนึ่งก็คือว่าคือก็มีคนส่งรูปน่าจะเป็นผู้สมัครหรือว่าคนของพรรคกล้าทำท่านหนึ่งแจกข้าวอย่างเงี้ยนะครับเป็นข้าวแจกข้าวมูลนิธิคุณธรรมนัสขอโทษทีมูลนิธิคุณธรรมนัสแจกข้าวแล้วก็บนถุงก็มีรูปคุณธรรมนัสกับอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็เลยเอารูปมาลงในเพจผมแล้วปรากฏว่าเขาดันเป็นนักศึกษาเก่าผมคนหนึ่งที่อยู่ในภาพนั้นก็คือว่ามันก็มีประเด็นว่าคนไปนินทาว่าพรรคกล้าทำเนี่ยเขาทำอะไรหรือเปล่าเพื่อให้ได้มาซึ่งชื่อของคนที่จะมาเป็นสมาชิกพรรคอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดคือประเด็นของพรรคกล้าทำมันอยู่นิดเดียวคือมันมีเรื่องของสมาชิกพรรคซึ่งเป็นประเด็นเนี่ยงอกขึ้นมาว่าที่มันมาได้ยังไงอย่างเช่นคุณธรรมนัสท่านไปพูดนะครับว่าขบวนการ P-Move นะครับที่มาร้องเรียนให้มีการแก้ไขปัญหาแล้วจะขนคนมาเป็นสมาชิกพรรคกล้าทำ 2,000 คน P-Move เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้จะมาเป็นสมาชิกพรรคเขามายื่นให้มีการแก้ไขปัญหาแก้ข้อเรียกร้องต่างๆนานา10,000 รายชื่อด้วยนะใช่แค่ 2,000 มันดันมีประเด็นแบบนี้ขึ้นมาครับมันก็เลยทำให้ความรู้สึกของคนเนี่ยมันสะดุดนะครับว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างที่ผมโพสต์ภาพผมก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับเอาภาพว่ามันเป็นอีกทีนึงฮะทีมงานเอาภาพอาจารย์เมื่อสักครู่นี้อีกทีนึงเอาขึ้นมานะฮะภาพก่อนหน้านี้อันนี้ตอนที่ผมโพสต์เนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเป็นภาพที่แฟนข่าวส่งมาพี่วับนึกออกไหมผมก็ภาพมันน่าสนใจแล้วไม่ได้มีคำบรรยายว่ากล้าทำเลยนะก็คือบนถุงเขียนว่ามูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าข้าวข่าว 100% จากใจไม่ลืมกันมั่นใจเพื่อชาวนนทบุรี QR Code มุมขวาสำหรับสแกนไม่มีข้อความวิจารณ์พรรคอะไรเลยนะกล้าคิดกล้าทำกล้าเปลี่ยนตามบนข้อความบนถุงเป๊ะเลยเนี่ยนะครับโอ้กลายเป็นประเด็นวิจารณ์สนั่นหวั่นไหวเลยว่าแบบเหมือนกับว่าพรรคกล้าทำไปแจกข้าวเพื่อขอคนให้เป็นสมาชิกพรรคหรือเปล่าก็โยงไงคนโยงเลยคนสามารถโยงได้ตอนนี้พรรคกล้าทำผมบอกเลยนะครับต้องไปทำบุญแล้วนะครับแจกวัดแจกข้าวเนี่ยคนยังสงสัยว่าแจกข้าวเนี่ยเป็นการแจกข้าวเพื่อให้คนมาเป็นสมาชิกพรรคหรือเปล่าแล้วบอกกรายจุดโพสต์ด้วยไงบอกกรายจุดโพสต์บอกกรายจุดเดี๋ยวจะให้ท่านอนุดิษฐ์ได้มีโอกาสอธิบายนะฮะขอดูหน่อยของนี่บอกกรายจุดก็โพสต์ว่าบอกกรายจุดโพสต์ว่ามีพรรคการเมืองเนี่ยไปแจกข้าวให้ชาวเขานะครับแล้วก็บอกว่าแจกข้าวต้องเซ็นเอกสารรับซองพร้อมสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็เอาสำเนาบัตรเขาเนี่ยไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคก็คือรับของพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนแล้วผมกับบก.รายจุดนี้ไม่ได้เตรียมกันนะไม่รู้เรื่องด้วยนะผมไม่เห็นที่หลังนี่ว่าโพสต์เพื่อความเป็นธรรมอ่านให้จบนะปรากฏว่าเอกสารดังกล่าวเป็นเอกสารสมัครสมาชิกพรรคการเมืองเมื่อเข้าไปเช็คในระบบออนไลน์ก็พบว่าตนเองเป็นสมาชิกพรรคนั้นเรียบร้อยแล้วไอ้พรรคนี่มันกล้าทำจริงๆเนี่ยผมว่าอันนี้คือท่านโพสต์เองนะเป็นสาธารณะด้วยนะครับใช่เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้พรรคกล้าทำต้องไปทำบุญแล้วแหละนะครับคือแจกข้าวคนอยู่สงสัยว่าเป็นการแจกข้าวเพื่อเอาสมาชิกพรรคหรือเปล่าเขาไม่ได้บอกนะว่าสมาชิกพรรคไหนเขาไม่ได้บอกแต่เขาเขียนว่ามันกล้าทำจริงกล้าอาจจะไปคล้องจองกับชื่อพรรคไงทหารสระอัมเนี่ยคือนั่นแหละคือปัญหาพรรคกล้าทำคือมันมีหลายเรื่องเป็นประเด็นงอกไปหมดมันเป็นประเด็นที่แบบเราทำสื่อเราก็รู้มันเป็นประเด็นที่มันเซนเซชันแนลมันเซ็กซี่ใช่ไหมพรรคปุบปับนะครับต้องพูดตรงๆผลงานยังไม่เยอะนะในความรู้สึกของประชาชนนะแต่ทำปุ๊บเนี่ยยอดสมาชิกพุ่งแล้วมันก็มีข่าวแบบนี้ออกมาเนี่ยนะครับผมแนะนำต้องทำบุญแหละจริงๆครับต้องไปทำบุญที่พะเยาเดี๋ยวเปิดโอกาสให้ท่านอนุดิษฐ์ได้อธิบายนิดเดียวเพราะฉะนั้นอาจารย์ศิโรจน์มองว่าคือมันถาโถมทุกประเด็นถาโถมเข้าไปที่พรรคกล้าทำทุกประเด็นนะครับมันกลายเป็นว่าเขาขยับอะไรนิดหน่อยถึงแม้มันอาจจะเป็นอะไรที่ปกติธรรมดาสำหรับพรรคอื่นๆแต่กลายเป็นว่าเขาเป็นที่จับตาแล้ว
กลายเป็นว่ามีการเชื่อมโยงผูกโยง ใช่ผมใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่าคือถ้าพรรคกล้าทำเป็นนักฟุตบอลเนี่ยอย่างรุ่นผมเนี่ยนะครับอาจจะนึกถึงแมนยูสมัยรุ่งเรืองเขาอาจจะเป็นนักฟุตบอลสไตล์รอยคีน เอริกคองโตนาโจอี้บาตันหรือว่ามีลูกตุกติกเยอะแล้วไอ้ลูกตุกติกเนี่ยมันจะทำให้คนตั้งคำถามทำไมคุณต้องมีลูกตุกติกอย่างเช่นแบบมูลที่คุณธรรมนัสไปแจกข้าวอย่างเงี้ยแล้วมันมี QR code เขาอาจจะไม่เกี่ยวกับข้องกับเรื่องสมาชิกพรรคเลยนะครับแต่คนก็จะเห็นว่าอ้าวมีรูปคุณธรรมนัสรูปคนของพรรคมี QR code เอาไปทำอะไรนี่แหละถ้าเป็นนักฟุตบอลคือสไตล์นี้แหละรอยคีนโจอี้บาตันตุกติกแล้วคนงั้นก่อนนิดเดียวอีกคำถามหนึงก่อนที่จะไปที่ท่านอนุดิษฐ์นะฮะสรุปแล้วภาคการทำต้องทำยังไงในมุมของอาจารย์ถ้าสมมติเรามองเป็นกลางๆ ถ้าถามผม แล้ว นะครับ เขา เรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับการแจกข้าวแจกของอย่าไปทำเลยนะครับแล้วถ้าจะแจกไม่ต้องมีรูปใครขึ้น ไม่ต้องนะครับแจกข้าวช่วยประชาชนช่วยด้วยความสุจริตใจนะครับ หมายถึงในกรณีนี้โดยเฉพาะ ไม่ต้องมีอะไร ส่วนอย่างอื่น แบบ แล้วฮะ เลย อย่างอื่นที่เขาเป็น อย่างเรื่อง P-Move คุณธรรมนัสก็ทำไม่ถูกจริง ๆ ใช่ไหมครับเขาไปร้องเรียนให้มีการแก้ไขปัญหาคุณธรรมนัสไปพูดว่าเขาจะมาเป็นสมาชิกพรรคอันนี้ก็พลาดจริงปฏิเสธไม่ได้ก็ต้องไปถามว่าทำไมคุณธรรมนัสพลาดแล้วคุณธรรมนัสก็ถือว่าเป็นคนสำคัญคือวันนี้พรรคกล้าทำคุณธรรมนัสอะไรเนี่ยมีผลกับพรรคหมดใช่ไหมครับการที่คนซึ่งเขาไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคนะครับเขาไปยื่นข้อเรียกร้องให้คุณธรรมนัสซึ่งมีตำแหน่งรองนายกในการแก้ไขปัญหาคุณธรรมนัสดันไปบอกว่าเขาจะมาเป็นสมาชิกพรรคอย่างเงี้ย หรืออาจจะจำสลับเพราะว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านเพราะมีคนหนึ่งที่ออกมาปรากฏตัวเลยถูกต้องไหมฮะท่านอนุดิษฐ์ฮะ ก็เป็นไปได้ ใช่ไหมอีกคนหนึงออกมา คือจริงๆก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ถูกต้องไหมฮะ แต่อย่างนี้ครับ จริงๆตะกี้ที่อาจารย์ศิโรจน์พูดนะครับคุณทินถามมันมีอยู่ 4 ประเด็นมี 4 เรื่องจริงๆก็เชื่อมโยงกันหมดนะครับข้อที่1เนี่ยอย่างที่ได้เรียนพรรคกล้าทำไม่ใช่พรรคที่มีต้นทุนสูงนะครับอย่างที่บอกนะครับไม่สามารถที่จะไปทำงานอยู่หลังแป้นคีย์บอร์ด แล้วก็มีความนิยมปึบปับขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นพรรคกล้าทำเองก็เราก็มีธรรมชาติของเรามี DNA ของเราDNA สำคัญของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นหน้าที่ผมด้วยนะครับก็คือประธานยุทธศาสตร์เราเชื่อในเรื่องของการลงพื้นที่ความสำเร็จนะครับในการที่เราจะได้รับเลือกให้เข้ามาทำหน้าที่เป็นสสมีเรื่องเดียวเลยครับก็คือพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งนั้นๆเนี่ยจะต้องไว้วางใจแล้วก็โหวตให้เราเป็นที่ 1เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพื้นฐานของพรรคการเมืองในเขตเลือกตั้งโดยเฉพาะผู้สมัครแบบเขตต้องมีสมาชิกนะครับแล้วก็ไอกระบวนการในการไปหาสมาชิกแล้วก็เป็นการแบบเอาเขาเรียกอะไรไปล่อลวงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมต้องเรียนด้วยความเคารพเลยครับถ้าใครเป็นประธานยุทธศาสตร์ก็เป็นผู้บริหารพรรคแล้วก็ปล่อยปละละเลยให้ผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครเนี่ยไปหาสมาชิกมาโดยไปเอามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับอย่างเนี้ยอย่าเป็นผู้บริหารพรรคแล้วก็อย่ามาเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีกระบวนการในการตรวจสอบว่าสมาชิกเหล่านั้นเนี่ยเขามีความประสงค์อยากที่จะมาเป็นสมาชิกหรือเปล่าเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะไม่ได้ไปตอบวัตถุประสงค์และเป้าหมายตั้งแต่ต้นเลยนะครับว่าผู้สมัครนั้นๆเนี่ยควรจะมีสมาชิกพรรคแล้วก็ใช้กลไกของสมาชิกพรรคเนี่ยในการขับเคลื่อนนะครับช่วยกันในการหาปัญหาของพี่น้องประชาชนหาแนวนโยบายในการมาจัดการกับปัญหาแล้วก็สร้างความไว้วางใจให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งนั้นๆเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวเลยครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตวันนี้เราโดนตั้งคำถามซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเราก็จะได้ทำการอธิบายให้ฟังข้อที่1ครับในหลักฐานของกกต.ครับจะเขียนไว้ชัดเจนเลยครับว่าสมาชิกของพรรคกล้าทำเนี่ยไปอยู่ที่ไหนบ้างจังหวัดไหนบ้างจังหวัดไหนมีมากที่สุดจังหวัดไหนมีน้อยที่สุดตรงนั้นนะครับจะสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าพรรคกล้าทำแข็งแกร่งที่ไหนนะครับเราคงไม่บังอาจที่จะบอกว่าเราจะไปชนะเลือกตั้งทั้ง400เขตเป็นไปไม่ได้นะครับแต่ในวันนี้ครับต้นทางของความสำเร็จก็คือการที่ตัวของผู้สมัครนั้นๆเนี่ยเขาสามารถที่จะมีตัวของสมาชิกพรรคซึ่งมาช่วยกันนะครับมาช่วยกันในการที่จะค้นหาปัญหามาช่วยกันในการที่จะขยายเครือข่ายต่างๆเพื่อให้เวลาที่เราเข้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยโอกาสในการที่จะทำให้ประชาชนในเขตนั้นๆเนี่ยเลือกเราเป็นที่1เพราะฉะนั้นก็ต้นทุนมันต่ำไงครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำงานหนักแล้วสิ่งที่สะท้อนผลการทำงานหนักจากสสจากว่าที่ผู้สมัครก็คือจำนวนของสมาชิกเพราะฉะนั้น 180,000 กว่ารายชื่อตรวจสอบได้ทั้งหมดถูกต้องครับเราสมัครใจเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกพรรคทั้งหมดใช่ครับแล้วผมที่อย่างนี้ครับผมยินดีเลยไปดูกระบวนการนะครับว่า
ที่มาของการที่เราจะได้สมาชิกพรรคเนี่ยเราทำกันแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วจริงๆในการได้มาซึ่งสมาชิกเราเป็นแค่ต้นทางนะครับจะต้องส่งไปให้ทางกกตเนี่ยเขาตรวจสอบทั้งหมดแล้วถ้ากกตตรวจสอบแล้วไม่พบว่ามีอะไรผิดกฎหมายผิดปกติ หรือว่าตัวของสมาชิกพรรคนั้นเขาเรียกว่ายังมีสิทธิ์เป็นสมาชิกพรรคการเมืองได้ ก็จะถูกใส่เข้าไปในฐานข้อมูลของพรรคการเมือง อันนี้ตรวจสอบได้ ตรวจสอบได้แน่นอน งั้นอีกคำถามหนึ่งฮะคือท่านอนุดิตผมต้องพักโฆษณาแค่ครั้งเดียวนะเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวให้ท่านพูดเต็มๆเลยนะครับแต่ต่อเนื่องนะฮะประเด็นนี้ก็คือว่า180,000 กว่าคนเอาแบบตรงไปตรงมาเลยฮะในนี้เป็นแฟนคลับของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมนัฐหรือเปล่าคุณการจอมพลังอันนี้ผมขอถามตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบครับสนับสนุนโดย Lift Up Your Life สร้างสรรค์ความสุขให้ชีวิต Seagull Electric บริษัท HK Pharmaceutical จำกัดมุ่งมั่นพัฒนายามาตรฐานสากลประชาชนเข้าถึงง่ายกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านอนุดิตนะฮะแล้วก็อาจารย์ศิโรจน์นะครับพูดคุยกันต่อเลยนะอาจารย์ศิโรจน์ผมขออนุญาตนะครับเพราะว่ายังค้างคากับคุณอนุดิตอยู่นะครับเกี่ยวกับประเด็นที่เราพูดคุยกันก่อนหน้านี้นะฮะเรื่องของสมาชิกพรรคนะฮะแล้วคำถามที่ผมถามทิ้งในช่วงท้ายนะของช่วงที่แล้วนะฮะผมถามตรงๆเลยฮะว่า180,000 คนเนี่ย
เป็นอันนี้ส่งส์มาจากแฟนคลับของคุณกันจอมพลังหรือเปล่าแบบตรงๆทำไมอยู่ดีๆพุ่งพูดมาขนาดนี้ ผมคิดว่าไม่ใช่นะครับที่ไม่ใช่เนี่ยเพราะว่าในแต่ละเขตเลือกตั้งนะครับก็จะมีตัวของสสหรือว่ามีตัวของท่านผู้สมัคร ซึ่งผมยกตัวอย่างผมเองผมเคยเป็นสสเขตสายไหมนะครับในพรรคการเมืองเก่าของผมถามว่ามันเป็นวิธีการที่แบบผมอยากจะหากลุ่มที่เขาเห็นด้วยกับนโยบายของผมเห็นด้วยกับสิ่งที่พรรคการเมืองของผมทำหรือเปล่าผมทำครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขตเลือกตั้งผมเนี่ยมีสมาชิกพรรคของผมมากที่สุดในกรุงเทพในเขตเลือกตั้งของผมเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นหลักการเดียวกันเลยครับก็คือถ้าหากเราขนาดตัวเราจะไปขอให้พี่น้องประชาชนไว้วางใจแต่เรายังหาคนมาเป็นสมาชิกพรรคให้มาเชื่อในสิ่งที่เราทำไม่ได้อย่างนี้จะเป็นสสได้ยังไงอันนี้มันหลักการพื้นฐานนะครับก็อธิบายว่าทำไมถึงเป็น180,000เพราะว่าเราต้นทุนเราไม่ได้เยอะนะครับเราไม่ได้มีคะแนนธรรมชาติที่แบบอุ้ยเห็นแล้วแบบชอบเลยจากการโฆษณาต้องลงไปพื้นที่แล้วก็ไปทำแล้วก็ไปลงมือทำจริงๆแต่ด้วยความเป็นธรรมด้วยความเคารพท่านนะฮะคือถ้ามาเปรียบเทียบกับพรรคประชาชนซึ่งเขาก็เป็นพรรคที่ชัดเจนในเรื่องของกระแสนะอาจารย์ศิโรจน์ถูกต้องไหมครับมาตั้งนานก่อนหน้าพรรคกล้าทำอีกถูกต้องไหมครับเขายังมีแค่สมาชิกแค่แสนนิดที่ห่างกันเยอะมากเลยมันเลยคือผมฟังท่านเลขาสรายุทธ์ท่านพูดนะครับท่านเองก็พูดชัดเจนผ่านรายการผมไม่ได้พูดเองนะครับแต่ว่าสะท้อนนิดหนึ่งว่าอาจจะไม่ใช่นโยบายที่ท่านอยากจะหาสมาชิกเยอะๆท่านคิดว่าตอนนี้ท่านมีพอแล้วนะครับแต่ตรงข้ามกับพรรคกล้าทำนะครับผู้สมัครของเราเนี่ยถ้าท่านยังไม่สามารถที่จะทำให้โหวตเตอร์ของท่านในพื้นที่เนี่ยเชื่อได้มาเป็นสมาชิกได้เนี่ยมันก็ไม่รู้จะทำยังไงอันนี้รับได้กับการอธิบายต่อประเด็นที่อาจารย์ศิโรจน์พูดทั้งหมดประเด็นต่อไปเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของ P-Move นะครับอาจารย์ศิโรจน์พูดถูก 100% อีกเช่นเดียวกันนะครับว่า P-Move ที่เข้ามาแล้วก็เขาเอารายชื่อ10,000 คนอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งไม่ใช่เรื่องนี้หรอกนะครับซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ทำงานเป็นรองนายกนะครับในสิ่งที่ท่านเจอทุกวันเนี่ยมันอาจจะพูดผิดได้แต่ไอ้ 2,000 ชื่อมีจริงใช่อันนี้ก็ยังบอกก็เป็นคนที่เขาทำสมาชิกนะครับแล้วก็มีพี่น้องที่เขามีอุดมการณ์เดียวกันเนี่ยเขาก็ทำกันมาซึ่งตรงนี้ผมว่าก็เป็นกระบวนการทางการเมืองที่ชอบนะครับเป็นกระบวนการทางการเมืองประชาธิปไตยปกติเรื่องที่2เรื่องที่3ครับก็คือมีการพูดในเรื่องว่าท่านสสพรรคการเมืองหนึ่งก็แล้วกันก็โพสต์นะครับแล้วก็บอกว่ามันมีการเอาชื่อของบุคคลที่มีเอาชื่อบุคคลที่เขาไม่ได้สมัครใจไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใช้คำนี้ไปสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองแต่ CG ประกอบโพสต์ของท่านมันเขียนว่ากล้าทำเลยครับคือคุณทินตามผมทันนะเพราะฉะนั้นใครดูก็แล้วแต่ก็จะดูหมิ่นแล้วก็เกลียดชังพรรคกล้าทำเลยนะครับโดยเห็นจากโพสต์นี้เท่านั้นแต่ถึงวันนี้ครับแล้วพรรคกล้าทำเราก็ออกมาพูดนะครับเราบอกว่าช่วยเอารายชื่อของความผิดพลาดเหล่านั้นเพราะผมเชื่อว่ากระบวนการใดๆก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นกระบวนการที่ตรงไปตรงมามันอาจจะมีข้อผิดพลาดหากมันมีข้อผิดพลาดเราจะได้รู้ว่ามันผิดพลาดที่ทะเบียนเราหรือมันไปผิดพลาดที่กกตหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็เอามาช่วยกันแก้ไขแต่มันไม่มีครับอย่างนี้ท่านอนุทินผมขออนุญาตนะคุณผู้ชมไปที่ออนไลน์ของเราตอนนี้นะครับ YouTube ในเทเลวิชั่นใน YouTube นะครับ Facebook ก็คือ Facebook ถกไม่เถียง Facebook CH HD News เดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับและยังมีอีกหลากหลายประเด็นที่อาจจะต้องถามท่านอนุดินและอาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์ด้วยนะครับขอบคุณท่านทีวีก่อนนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับเจอกันในออนไลน์ครับถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ
ต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์นะครับยังอยู่กับท่านนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาคอนทัพนะครับท่านประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าทำนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์ศิโรจน์ ค้ำไพบูลย์นักวิชาการอิสระคุณผู้ชมถ้ายังไม่ได้โหวตช่วยกันโหวตเลยท่านใน YouTube ของเราถามท่านนะคำถามแบบง่ายๆตรงไปตรงมาคุณเชื่อมั่นในการทำงาน และผลงานของพรรคใดนะครับ2 พรรคนี่แหละฮะระหว่างพรรคกล้าทำกับพรรคประชาชนถ้าไม่เชื่อทั้ง2 พรรคเลยก็กดเข้ามานะฮะคอควายเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าตอนท้ายของรายการผลโหวตจะเป็นยังไงซึ่งไม่มีผลใดทั้งสิ้นนะฮะท่านอนุดิษฐ์ ครับ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องกังวลใจไม่ใช่ไม่ต้องเกรงใจ ใช่ครับ อ่ะโอเคฮะเดี๋ยวพูดคุยกันต่อคุณผู้ชมครับท่านอนุดิษฐ์พูดถึงสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์เรสมา4 ประเด็นใช่ไหมฮะอันนี้ประเด็นแรกจบไปแล้วประเด็นที่2ประเด็นที่ 2 ก็ผ่านไปแล้วก็เรื่อง P-Move เรื่อง2,000 ชื่อ จบแล้ว นะครับ ประเด็นที่3ก็คือประเด็นเรื่องของ บ้างก็ว่ากันไป ส่วนอันที่3เนี่ยครับก็เป็น ค้างคา เรื่องจริง ๆ การตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดี อ่าฮะ ครับแต่การตรวจสอบดังกล่าวเนี่ยเผอิญพาดพิงพรรคกล้าทำโดยตรงครับซึ่งภายหลังจากการตรวจสอบดังกล่าวนะครับเขาก็มีการเอาหมายเลขบัตรประจำตัวเนี่ยเช็คกับเว็บไซต์ของกกตเพื่อที่จะดูว่ามีใครเอาชื่อของเราเนี่ยไปเป็นสมาชิกพรรคโดยเจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ยินยอมหรือเปล่านะครับก็พบหลายพรรคการเมืองทีเดียวครับแต่ตัวของท่านคนที่โพสต์ครับแล้วก็ไปใส่ชื่อพรรคกล้าทำไว้ก่อนเลยเนี่ยท่านยังไม่ได้ส่งชื่ออะไรมาให้พวกผมเลยนะครับว่าท่านไปตรวจสอบแล้วพบว่าคนที่โดนสวมชื่อหรือว่าเขาเจ้าตัวเขาไม่ได้มีความยินยอมพร้อมใจเนี่ยมันท่านนั้นเนี่ยเป็นใครยังไม่มีการส่งชื่อมาให้เรา ยังไม่ได้ให้เราเลยครับเพราะฉะนั้นก็บอกเลยนะครับการตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดี แล้วก็พี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะตรวจสอบได้เลยนะครับเพียงแต่ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์กกตแล้วก็เอาหมายเลข13 หลักของท่าน เช็คเลย ใส่เข้าไปเลยครับแล้วไปดูว่าท่านเป็นพรรคการเมืองนั้นเนี่ยโดยสมัครใจหรือเปล่า โอเค นะครับ อันนี้ประเด็นที่3เคลียร์ ครับผมก็บอกว่ากระบวนการนี้ตรวจสอบได้นะครับแล้วก็ไปดูได้เลยว่าถ้ามันจะผิดพลาดมันจะไปผิดพลาดที่ไหนอย่างไรนะครับเพราะอันนี้ขยายความนิดนึงตัวผมก็ดูเรื่องของทะเบียนของสมาชิกด้วยเคยซ้ำซ้อนก็มีครับใส่เข้าไปแล้วไม่เข้าก็มีใส่ของเราหมายถึงของพรรคกล้าทำไปแล้วเนี่ยแต่ยังไปปรากฏเป็นสมาชิกพรรคการเมืองอื่นก็พบครับแต่เรื่องเหล่านี้มันเป็นเออร์เรอร์ได้มันเป็นข้อผิดพลาดได้เพียงแต่มันมีการแก้ไขหรือเปล่านั่นหมายความว่าในประเด็นนี้อาจารย์ศิโรจน์ถ้ามีประชาชนที่ชมรายการอยู่แล้วไปเช็คปรากฏว่าชื่อของเขาไปปรากฏอยู่ในพรรคไหนก็ตามที่เขาไม่เคยสมัครน่ะ ต้องโวยวายครับ โวยวายทันทีออกมาเลยใช่ไหมอาจารย์ ใช่แล้วถ้าเกิดพรรคไหนทำเนี่ยมีสิทธิ์โดนลองยุบพรรคด้วยนะครับ ถูก มันถึงขั้นยุบพรรคได้เลย ยุ ฮะ บได้ครับ ถูกครับ คุณปลอมเอกสารเท็จสร้างสมาชิกพรรคอย่าลืมว่าสมาชิกพรรคเป็นที่มาของการได้เงินจากกกต แต่ในเวลาเดียวกันอาจารย์อันนี้ผมเป็นกลางๆนะความหมายคือก็มีโอกาสที่จะแกล้งกันก็ได้นี่ครับเอาเบอร์บัตรประชาชนแล้วไปใส่แล้วก็ เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบก่อนไงครับแต่ว่าถ้าผิดจริงเนี่ยมันยุบพรรคได้เพราะว่ามันนำไปสู่คือจำนวนสมาชิกมันนำไปสู่การได้เงินจากกกต โอเค มันเรื่องใหญ่มันเรื่องใหญ่ แต่มันจะมีช่องโหว่ในการที่จะกลั่นแกล้งกันก็ได้ ใช่หรือไม่ผมถามถูกต้องไหมอาจารย์ ก็ใช่ใช่ใช่ ก็มีโอกาส ก็ต้องตรวจสอบแหละครับ โอเคอันนี้คือประเด็นที่3ก็ตรงไปตรงมาครับขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์ครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องที่สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเรา ครับ นะครับแล้วตัวพรรคกล้าทำผมยืนยันครับเราก็ไม่มีความประสงค์ที่จะไปเอารายชื่อหรือว่ามาเพิ่มสมาชิกพรรคโดยที่เขาไม่ยินยอมหรอกเพราะว่าผิดวัตถุประสงค์ที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ตอนต้น คือที่วัตถุประสงค์เราอยากได้สมาชิกเพราะเราอยากให้เขตเลือกตั้งนั้นๆเนี่ยเรามีโอกาสที่จะชนะเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่ 4 ก็คือเรื่องเดี๋ยวสิ แจกข้าวสารนี่ป่ะฮะผมเรื่องแจกอย่างนี้ครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับแล้วก็ตัวของผู้สมัครเพราะตะกี้ผมเห็นเอาภาพขึ้นมาฮะภาพข้าวสารน้องที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาเป็นว่าที่ผู้สมัครอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ชื่อคุณปราบรู้สึกใช่ไหม ใช่ครับรู้สึกชื่อปราดคุณปราดน้องปราด ครับ ซึ่งตอนนี้ครับอาจจะมีน้ำท่วมก็อาจจะมีชาวบ้านที่เขาประสบปัญหาเรื่องของกินของอะไรก็แล้วแต่น้ำท่วมมูลนิธิก็ไปช่วย ผมว่าก็ตรงไปตรงมาแต่ว่าไอ้ตอนนี้มันก็ถูกเชื่อมโยงอย่างที่บอกนะครับว่าท่านสมบัติบุญงามอนงค์ซึ่งผมก็คุ้นเคยดีนะครับก็โพสต์ไปแล้วคนอ่าน ผมก็ไม่เชื่อว่าเขาจะคิดเป็นอย่างอื่นหรอกก็เขียนว่ากล้าทำซะอย่างนั้นเพียงแต่มันพ้องเสียงมันไม่ได้เป็นพ้องรูปก็ไม่เป็นไรครับผมมีหน้าที่มาชี้แจงก็คงจะต้องชี้แจงตามภาษา
ฮะ พรรคการเมืองต้นทุนต่ำครับ ผมเดี๋ยวก่อนผมต้องขัดใจหน่อยคือ ผมไม่อยากให้พี่ป๊อปพูดว่าพรรคพี่ต้นทุนต่ำพี่มีทั้งรองนายก มีทั้งรัฐมนตรีพรรคที่มีทั้งรองนายกรัฐมนตรีไม่ต้นทุนต่ำนะครับไปไหนมาไหนมีเฮลิคอปเตอร์มีแต่อะไรรบเยอะไปหมดครับ ทุกคนคิด ไม่ต่ำ ถ้าทุกคนคิดแบบอาจารย์ศิโรจน์ดีอะ ครับพรรคพี่ไม่ต้นทุนต่ำครับ ครับ แต่ว่าเรื่องแจกของช่วยน้ำท่วมเนี่ยโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่องการเอารูปคุณธรรมนัสกับผู้สมัครขึ้นเนี่ยผมว่าอย่าทำเลยนะครับ เพราะมันจะถูกเชื่อมโย คื ง อ อีก มูลที่อื่นที่เขาช่วยคนก็มีเยอะแยะเขาก็ไม่ได้เอารูปขึ้น ครับ ใช่ไหมครับ ผมว่าเรื่องเอารูปขึ้นไม่เหมาะหรอกต้องพูดตรงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใครทำเนี่ยผมว่าเราไม่ควรท เราเดี๋ยวผมไปสะท้อน ำครับ โอเค แต่ไม่ต้องฟ้องผมนะครับ ผม ไม่อยากไปพะเยา ไม่มี ไม่มี โอเค งั้นผมขออนุญาตท่านอนุดิตไปที่อาจารย์ศิโรจน์นะฮะท่านอาจารย์ศิโรจน์ครับมีการแต่งตั้งนะครับข้าราชการการเมือง โอ้ อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งเป้า อันนี้เรื่องใหญ่อันนี้เรื่องใหญ่มาก เอางี้ตรงๆก็คือ รับ เสนอแต่งตั้งคุณธนดลสุวรรณฤทธิ์นะฮะให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ครับ นะซึ่งคนนี้คือใคร คนนี้นะน่าจะเป็นนักกฎหมายที่ดำเนินการฟ้องร้องคดีนะกับคุณรังสิมันต์โรมหรือเปล่าใช่ไหมฮะซึ่งรับมอบอำนาจจากนายเบนสมิธมันเลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมาสำนักข่าวอิสราก็มีการโพสต์นะฮะกับประเด็นนี้นะฮะก็เลยถูกมองว่าเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเอาคนที่ช่วยเรื่องกฎหมายของเบนสมิธซึ่งเบนสมิธก็ชื่อนี้ก็หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยเหมือนกันนะว่าเอ๊ะตกลงคนนี้คือยังไงมีส่วนเกี่ยวข้องไงกับคุณธรรมนัสถูกต้องไหมฮะแล้วก็มาแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการการเมือง แล้วเป็นข้าราชการการเมืองที่ต้องย้ำว่าเป็นตำแหน่งใหญ่นะครับคือ อันนี้อาจารย์ศิโรจน์มองไงในประ คื เด็ อน นี้ ตำแหน่งเนี่ยที่คุณธนดลได้เนี่ยคือตำแหน่งระดับเดียวกับที่คุณเสกสกลเคยได้นะครับเป็นตำแหน่งใหญ่นะครับอย่าคิดว่าเป็นตำแหน่งเล็กๆแบบผู้ติดตามเป็นตำแหน่งเกรดเดียวกับที่คุณเสกสกลเคยได้ ในยุคที่คุณเสกสกลรุ่งเรืองในทำเนียบรัฐบาลนั้นตำแหน่งนี้ใหญ่นะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือกรณีการที่คุณธนดลเป็นทนายเบนสมิธเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่คนตั้งคำถามอยู่แล้วใช่ไหมครับคือคุณเบนสมิธข้อที่จริงเป็นยังไงก็เถียงกันได้ แต่ว่าในมุมมองคนไทยเนี่ยเพอร์เซพชันมันเป็นแบบหนึ่งไปแล้วแหละว่าเขาเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรบ้างนะครับแล้วในความเกี่ยวข้องเนี่ยก็ต้องย้ำว่าตรงส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับมันไปถึงขั้นรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ถูกกล่าวหาว่าพัวพันกับเรื่องนี้ถูกคุณอนุทินขอให้ออกไปแล้วนะ จนต้องลาออก จนต้องลาออกไปแล้วใช่ไหมครับมันตัวเรื่องความรู้สึกของประชาชนเนี่ยนะครับผมว่าพรรคกล้าทำไม่ควรจะตั้งคุณธนดลไปดำรงตำแหน่งนี้เลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยในการตั้ง หรือมันเป็นการตอบแทนอะไรหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะทางการเมืองเขาจะบอกว่านะตอบแทนทางการเมือง แล้วถ้า เพราะจริงๆเขาเป็นอดีตที่ปรึกษากฎหมายให้กับคุณธรรมนัสใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิด คุณธนดล ยิ่งตั้งเพื่อตอบแทนยิ่งเป็นปัญหา ไม่รู้ ากขึ้น อันนี้ ใช่ไหมครับ ภาษาการ มันยิ่งไม่ควรจะเป็นนะครับแล้วก็โอเคภาพคุณธนดลในแง่การเมืองเนี่ยก็ฉูดฉาดเยอะ ก็บอกอย่างที่บอกพรรคกล้าทำเขาเป็นสไตล์แบบรอยคีนโจอี้บาตันนะครับคือตอนที่คุณธรรมนัสอยู่พลังประชารัฐกับลุงป้อมเนี่ยนะครับตอนที่เขาอยากจะออกจากพลังประชารัฐมาทำกล้าทำเนี่ยมันก็มีประเด็นที่คุณธนดลไปเปิดเรื่องหวานใจใช่ไหมครับแล้วไปบอกว่าคนนั้นคนนี้เป็นหวานใจลุงป้อมนะครับมีรีสอร์ทแล้วจะไปเล่นเขาเรื่องฟอกเงินนะครับพอลุงป้อมนะครับยอมให้คุณธรรมนัสออกจากพรรคพลังประชารัฐมากล้าทำคุณธนดลบอกว่าเลิกตรวจสอบเรื่องหวานใจแล้วเลิกตรวจสอบเรื่องฟอกเงินแล้วเพราะเดี๋ยวจะถูกมองว่าเป็นข้าราชการการเมืองไปกลั่นแกล้งข้าราชการประจำมันคือความฉูดฉาดแบบนี้นะครับผมว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีกับใครเลยนะครับแล้วก็พรรคกล้าทำก็ต้องรับผิดชอบกับการแต่งตั้งแบบนี้ไปนะครับว่าทำไมต้องแต่งตั้งคุณธนดลซึ่งมันมีแบรนด์ของความเป็นทนายความของคุณเบนสมิธผมว่าในพรรคกล้าทำก็คงมีคนเก่งๆดีๆอีกเยอะนะครับซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณธนดลผมไม่ได้บอกว่าคุณธนดลดีหรือไม่ดีนะครับแต่ต้องยอมรับว่าคนทำงานการเมืองแต่ละคนเนี่ยภาพมันมีแบรนด์นะครับแล้วแบรนด์แบบนี้เมื่อคุณตั้งเนี่ยสังคมก็ต้องตั้งคำถามว่าไม่มีคนอื่นให้ตั้งเหรอคนอื่นที่ไม่ใช่คนนี้คุณตั้งได้ไหมล่ะคุณธนดลให้สัมภาษณ์กับรายการเนชั่นวิเคราะห์ข่าวนะครับกรณีกับการที่เป็นทนายความให้กับนายเบนสมิธโดยคุณธนดลบอกว่าได้มีการประชุมทีมกฎหมายของตนเองว่าอาจจะต้องถอนตัวออกมาจากคดีของคุณเบนสมิธเพราะว่าเขามารับคือคุณควรจะถอนตัวก่อนไม่ใช่มีตำแหน่งแล้วค่อยไปถอนตัวอันนี้คือข้อที่หนึ่งอันที่สองคือผมก็ยังย้ำว่าพรรคไม่ควรตั้งคนอื่นคิดยังไงไม่รู้นะแต่ผมพูดในคราวนี้พูดในฐานะประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของภาษีซึ่งคุณธนดลเข้าทำเนียบด้วยเงินภาษีของผมแล้วนะภาษีของพวกเรานะเป็นเงินเดือนให้คุณธนดลเนี่ยผมว่าพรรคไม่ควรตั้งเขานะครับเพราะตั้งปุ๊บมันก็เป็นปัญหากับพรรคคนก็วิพากษ์วิจารณ์นะเดี๋ยวผมเปิดโอกาสให้ท่านอนุดิตได้อธิบายแน่นอนนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าอาจารย์ศิโรจน์เดี๋ยวจะต้องอีกสักพักหนึ่งสัก 2-3 นาทีต้องไปแล้วผมก็เลยขอถามแบบต่อเนื่องกันเลยนะครับพรรคกล้าทำโดนเรื่องของข้อสงสัยเกี่ยวเรื่องของโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
นอกเหนือจากนี้ยังมีอะไรนะเรื่องของเงินนักกีฬาอีกคือถูกตั้งคำถามเยอะเหลือเกิน อาจารย์ศิโรจน์เอารวมๆเลยนะครับคือถ้ามันมีคำถามเยอะขนาดเนี้ยผมว่ามันเป็นขวากหนามอะไรบางอย่างเกี่ยวกับพรรคนี้ มันก็เป็น แต่ในเวลาเดียวกัน นะครับ ในเวลาเดียวกันเขามีสมาชิกพรรคเยอะมากนะอันดับหนึ่งอ่ะมันย้อนแย้งอะไรกันหรือเปล่าหรืออาจารย์มองว่า ไม่ครับ อันนี้ไม่ได้เป็น มันคนละเรื่องกัน มั นะ คน ค ละ รับ โ ก็คือว่าการมีสมาชิกพรรคก็แปลว่า ไม่ได้เกี่ยวกัน เขาก็มีคนที่รักเขา โอเค แต่การที่เขามีคนที่รักเขามันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะทำทุกเรื่องถูกหมดหรือผิดหมด ต้องแยกเรื่องไม่ได้ถูกหมดและผิดหมด โอเค นะครับผมไม่เชื่อว่ามีพรรคไหนถูกและผิดหมดอยู่แล้วแต่ว่าอย่างเรื่องสลากกินแบ่งเนี่ยผมว่าคำถามมันถามได้เยอะจริงว่าโควต้าสลากกินแบ่งนะครับที่เป็นของคนพิการนะครับ ฐานผ่านศึก ฐานผ่านศึกเนี่ยมันกลายเป็นคนซึ่งไม่พิการไม่ใช่ฐานผ่านศึกได้อย่างไร ของพวกนี้มันเป็นรายได้มันเป็นทรัพยากรมันเป็นที่มาของเงินทอง ซึ่งจะเอาไปทำงานทางการเมืองได้หมดนะครับตอนนี้มันมีคำถามใหญ่ว่าเรื่องของโควต้าสลากกินแบ่งเนี่ยมันกลายเป็นการสวมรอยคนพิการหรือเปล่าการสวมรอยทหารผ่านศึกหรือเปล่านะครับสิ่งที่เราเคยเรียกกันว่า5เสือสลากกินแบ่ง ซึ่งมันเป็นที่มาของธุรกิจของบางคนนะครับแหล่งรายได้เดือนหนึ่งมากมายมหาศาลเนี่ย5เสือสลากกินแบ่งตอนนี้ไม่มีแล้ว แต่มันแปรรูปไปเป็นนะครับไอสมาคมต่างๆ ที่มารับโควต้าหวยไปขายโดยที่ตัวเองไม่ใช่เป็นคนตาบอด ไม่ใช่เป็นคนพิการไม่ใช่เป็นทหารผ่านศึกไหมผมว่าเรื่องนี้ทำร้ายความรู้สึกผมเยอะนะเพราะว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยเราเพิ่งมีเหตุการณ์ทหารใช่ไหมถูกยิงขาขาดที่เขมรอย่างนี้เนี่ยทหารผ่านศึกส่วนใหญ่คือทหารชั้นผู้น้อย อาชีพเขาก็ไม่มีการดูแลก็ไม่ดีอยู่แล้ว พอมันมีการจัดสรรโควต้าหวยเพื่อช่วยทหารผ่านศึกแต่กลายเป็นว่าคนที่ได้ไม่ใช่ทหารผ่านศึกกลายเป็นคนที่ไม่เคยไปรบอย่างเงี้ยอธิบายกับสังคมยากนะครับเหนื่อยนะครับเรื่องของคนพิการคนตาบอดเนี่ยผมว่าเหนื่อยนะครับในการอธิบายมันผมว่าไปทำบุญ ขออีก1 นาที ก่อนที่จะไปทำบุญนะฮะอาจารย์ศิโรจน์1 นาทีครับมองไปข้างหน้าครับพรรคกล้าทำในการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าเนี่ยฮะอาจารย์มองว่าพรรคกล้าทำจะเป็นยังไงในเรื่องของ positioning หรือการวางตัวหรือคะแนนเสียงต่างๆ อาจารย์วิเคราะห์ก่อนล่วงหน้าอาจจะผิดถูกไม่มีนะเอาเป็นว่าวิเคราะห์ข้างหน้าผมคิดว่าผมกลัวอย่างนี้นะครับผมคิดว่าพรรคกล้าทำจะเจอประเด็นเรื่องนี้แหละที่เขาจะมีการพูดกันเรื่องมีเราไม่มีเทาคือคำว่ามีเราไม่มีเทาเนี่ยมันไม่ได้พาดพิงใครแต่มันเป็นคำซึ่งพอมันไม่พาดพิงใครเนี่ยมันเปิดกว้างสำหรับคนแต่ละคนแล้วไงว่าคุณมองว่าใครเทาล่ะที่เวลาประชาชนจะมองว่าใครเทาไม่เทาเนี่ยเขาก็มองอยู่2-3เรื่องนะครับมองตัวคนที่เป็นแกนนำนะครับมองตัวคนที่เป็นผู้สมัครและมองคดีความต่างๆที่เกี่ยวข้องผมคิดว่าพรรคกล้าทำพอเข้าสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยจะเจอเรื่องนี้หนักแล้วจะอธิบายยากนะครับคือพี่ป๊อปอนุดิษฐ์เนี่ยเป็นคนดีไม่มีเรื่องเทาอยู่แล้วแต่พี่ป๊อปก็รู้ในระบบพรรคการเมืองในการเป็นประธานยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับมันเหมือนพระนะครับบนหิ้งบูชาตามบ้านเนี่ยใช่ไหมครับตามบ้านคนไทยจะชอบมีพระเขาเรียกอะไรท่าน พระประธานอะไร พระประธานนะตามบ้านให้ไหว้ก่อนออกจากบ้านเขาจะไหว้หรือไม่ไหว้เนี่ยเราไม่รู้แต่ตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์ของแทบทุกพรรคเนี่ยจะมักจะเป็นคนซึ่งเอาไว้โชว์แต่คนในพรรคไม่ได้บอกทุกเรื่องนะครับผมเนี่ยเป็นห่วงพี่ป๊อปว่าพี่ป๊อปเป็นประธานยุทธศาสตร์แต่คนอื่นในพรรคไม่ทำอะไรมันอาจจะไม่บอกพี่ทุกเรื่องเช่นคนที่มันมีคดีต่างๆคนที่มันเกี่ยวข้องอาจจะเคยเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์ไปทำอะไรคงไม่บอกพี่นะครับหรือว่าคนที่มันลงพื้นที่ไปถ้าเกิดอย่างบก.รายจุดผมไม่รู้จริงหรือไม่จริงที่บอกว่าแจกข้าวแล้วขอบัตรประชาชนเนี่ยอันนี้เราไม่รู้อันนี้ เราไม่รู้ท่านบก.เขาโพสต์ท่านก็ต้องรับผิดชอบใน ใช่ สิ่งที่ท่านโพสต์ ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าคนอื่นในพรรคเนี่ยเขาจะคิดแบบประธานยุทธศาสตร์หรือเปล่าคนอื่นในพรรคอาจจะคิดว่าเฮ้ยประธานยุทธศาสตร์อยากให้พรรคเพิ่มสมาชิกเพราะฉะนั้นเราแอบไปทำแบบนี้เราไม่บอกประธานยุทธศาสตร์อย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับเพราะตำแหน่งประธานยุทธศาสตร์เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ทุกขลาภนะครับมีไว้ไหว้นะครับแต่ว่า สุดท้ายไปทำบุญดีกว่าไปทำบุญดีกว่านะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ศิโรจน์ก่อนเพราะอาจารย์ศิโรจน์มีธุระต่อใช่ครับขอบคุณมากอาจารย์ศิโรจน์ ครับ เดี๋ยวครับมีไหมฮะแต่วันนี้ผมไม่โดนคดีนะพี่คุณธรรมนัสไม่ฟ้องนะไม่มีนะไม่มีหรอกไม่มีอย่างนี้เดี๋ยวผมค่อยขายของแต่ว่าผมจะมอบให้ก่อนเลยนะฮะอันนี้ก่อนเลยไมบาซินก่อนใช่ครับขอบคุณครับนอกเหนือจากไมบาซินนี่โอเคครับเยี่ยมครับนี่ยาธาตุน้ำขาว49 บาทตราหารคู่อันนี้ของดีฮะอันนี้ของดีครับเข้าถึงง่ายมาก49 บาทเนี่ยครับแล้วก็มีฮะวันเดย์วิตามินด้วยดีครับไว้กินทานเวลาไม่ได้กินข้าวแล้วเวลาต้องเดินทางไปพะเยาไม่ไปโอเคไปพะเยาเดี๋ยวผมอาจจะไปด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจโอเควันนี้ขอบคุณครับทีมงานครับเดี๋ยวอำนวยความสะดวกให้อาจารย์นะครับกลับมากันต่อท่านอนุดิษฐ์ครับตรงไปตรงมานะถึงแม้อาจารย์ศิโรจน์จะรู้จักกับท่านอนุดิษฐ์ถูกต้องไหมฮะแต่ว่าแน่นอนพอเราพูดถึงเรื่องของงานก็คืองานเนาะส่วนตัวก็คือส่วนตัวนะครับแน่นอนผมก็ไม่มีอะไรที่บาดหมางเรื่องส่วนตัวแต่ว่าคำถามต่างๆมันก็
หลีกเลี่ยงไม่ได้ ครับ ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับ เอาไอ้การแต่งตั้งบุคคลมาเป็นนักการเมืองตรงนี้ที่เอาตรงๆคือคุณธนาโดนเนี่ยท่านจะตอบในประเด็นนี้ยังไง ที่จะไม่ให้คนมันคลางแคลงสงสัยเพิ่ม ก็ เติม เมื่อได้รับการแต่งตั้งเข้าใจว่าเขาก็ลาออกจากการทำหน้าที่ แต่เอาจริงๆอะครับผมว่าทนายความเนี่ยก็เป็นอาชีพสุจริตและก็ตัวทนายความเองนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีทั้งทนายโจทย์และก็ทนายจำเลย ครับ ถ้าเราวันนี้ครับถ้าเกิดสังคมในประเทศไทยเราบอกว่าถ้าเกิดไปเป็นทนายความโจรสมมุติ หรือเขายังไม่ได้เป็นด้วยหรอกเราใช้เปลี่ยนคำใหม่ ทนายผู้ถูกกล่าวหากับทนายของผู้กล่าวหานะครับ ซึ่งจะเป็นสองฝั่งนี้เขาก็สุจริตนะอันนี้อีกมุมมองหนึ่งแล้วกัน ภายใต้รัฐธรรมนูญทุกคนสุจริตจนกว่าจะมีการพิสูจน์จากศาลเป็นที่สุด คือถ้าทนายไปว่าความครับให้กับผู้ถูกกล่าวหา แล้วก็ทนายความต้องเลวไปด้วยเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะไม่เป็นธรรมกับอาชีพทนายเลยนะครับ ถูกครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งก่อน เห็นด้วย นะครับอีกประการหนึ่งอันนี้ต้องเรียนก่อนนะครับผมพูดไปตามข้อเท็จจริงก่อนแล้วกันนะครับส่วนตั้งแต่ตอนต้นรายการเนี่ยผมแสดงจุดยืนแสดงความชัดเจนไว้เรียบร้อยแล้วว่าผมไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำใด ๆ ก็แล้วแต่ที่ผิดกฎหมายนะครับแต่ถ้าบุคคลหนึ่งเนี่ยเขาเดินทางเข้าประเทศไทยได้ออกประเทศไทยได้ไปต่างประเทศได้เข้าไปต่างประเทศออกต่างประเทศได้ปกติไม่ได้มีหมายจับนะครับในประเทศไทยไม่ได้มีหมายแดงของอินเตอร์โพลในสถานะของคนคนนั้นจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับก็ยังถือว่าถ้าเขาเดินทางได้ปกติไม่ได้มีหมายจับอะไรเขาก็ยังเป็นบุคคลที่ยังเป็นแค่ผู้ถูกกล่าวหายังไม่ได้เข้าสู่กระบวนการในการที่ถูกชี้มูลด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทั้งหลายทั้งปวงที่ผมพูดนะครับวันนี้ถ้าเกิดเราเอาข้อกล่าวหาไปเดินข้างหน้าข้อเท็จจริงครับผมคิดว่ามันก็สร้างความเกลียดชังผมดูคอมเมนต์นะครับผมฟังผมก็เข้าใจนะครับถ้าเขาคือณวันนี้มันเหมือนกับสังคมได้ตัดสินใจบางส่วนก็แล้วกันได้โดยเฉพาะผู้ที่แบบอยู่กับสื่อฟังเยอะๆนะครับอ่านเยอะๆโดยที่ยังไม่ได้ไปดูข้อเท็จจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีของคุณธนาดลเนี่ยผมคิดว่าข้อที่หนึ่งเขาเป็นทนายความถ้าเขาจะไปรับว่าความก็ยังถือว่าตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่สุจริตนะครับและความแล้วตัวเขาเนี่ยครับเมื่อเขามีคุณสมบัติที่จะเข้าไปทำงานแล้วเมื่อเขาได้รับการแต่งตั้งแล้วเขาลาออกจากสิ่งที่สังคมตอนนี้เขาเป็นบุคคลสาธารณะทันทีตอนนี้เขาเป็นทนายความยังแต่ตอนที่เขาเข้ามาเป็นข้าราชการการเมืองแล้วเขาก็แสดงความชัดเจนว่าเขาลาออกกับสิ่งที่สังคมยังคลางแคลงใจอยู่เนี่ยผมว่าตรงนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยก็เท่านั้นแหละครับเพราะผมไม่ใช่ธนาดลอันนี้แน่นอนฮะอย่างที่ท่านอนุดิษฐ์พูดนะว่าตราบใดที่ยังไม่มีการตัดสินหรืออะไรยังไงทุกคนเลยนะจากศาลเป็นที่สุดแล้วเนี่ยก็คือทุกคนยังบริสุทธิ์อยู่แล้วผมก็ไม่เข้าใจโลกนะครับขนาดมีคำตัดสินเรียบร้อยมีผลคำวินิจฉัยเป็นที่สุดแต่สังคมยังตั้งคำถามอยู่ผมก็บอกว่าผมไม่ห้ามไม่ให้ใครจะไปคิดแบบที่เราคิดแล้วเขาจะไปคิดแบบที่เขาคิดก็ต้องเป็นสิทธิ์ของเขาเช่นเดียวกันมันคือเสรีภาพครับและที่สำคัญที่มันดีในระบอบประชาธิปไตยย้ำอีกทีก็คือถ้าท่านไม่ได้เชื่อเขาท่านก็คงไม่เลือกเขาอยู่แล้วนะครับแต่กระดาษเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดมันมีคนถ้าเราทำงานนะครับแล้วเราก็พิสูจน์แล้วเราใช้เหตุใช้ผลใช้หลักฐานใช้เจตนาใช้การกระทำของเราพิสูจน์แล้วเขามองเห็นว่าเราบริสุทธิ์เราทำงานแล้วเราจะเป็นตัวแทนก็ได้เขาก็เลือกครับก็เท่านี้แหละครับโอเคงั้นผมไปกรณีเรื่องของโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลอันนี้ก็เหมือนถูกเชื่อมโยงอีกคือนี้ก็พูดแบบตรงไปตรงมานะครับผมเรื่องขององค์การทหารผ่านศึกจริงๆองค์การทหารผ่านศึกนั้นเป็นหน่วยงานที่ขึ้นตรงกับกระทรวงกลาโหมซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็พรรค
กล้าทำก็ไม่ได้เข้าไปบริหารกระทรวงกลาโหมแต่อย่างใดนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องนี้ผมคิดว่ามันก็มีความชัดเจนในการตรวจสอบได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเขาก็มีผู้อำนวยการอยู่ท่านผู้อำนวยการอพสนะครับซึ่งก็มีตัวตนมีเป็นผู้รับผิดชอบอยู่เนี่ยขณะนี้สังคมเขาตั้งคำถามท่านก็รีบออกมาชี้แจงเท่านั้นเองครับแต่ส่วนที่แบบมันจะมาเกี่ยวข้องใกล้กับส่วนของกล้าทำมากที่สุดนะครับก็น่าจะเป็นสมาคมผู้พิการทางสายตานะครับสมาคมกีฬาของผู้พิการทางสายตานะครับซึ่งอาจจะพูดว่ามันมีเรื่องของโควต้ามีเรื่องอะไรก็สุดแล้วแต่ก็ขอเรียนว่าจริงๆเรายังมาบริหารกระทรวงท่องเที่ยวได้ไม่ถึงเดือนเลยครับแล้วก็เรื่องที่ท่านได้กรุณาเอามาเปิดเผยเป็นหลักฐานเนี่ยมันก็ย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับและที่สำคัญเรื่องนี้ก็เป็นคดีแล้วนะครับทาง DSI เองก็รับคดีนี้เนี่ยไว้ตรวจสอบอยู่ในกระบวนการในการดูของ DSI เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเอาตามข้อเท็จจริงผมก็ต้องพูดตามข้อเท็จจริงเนี่ยแหละครับว่าหน่วยงานของรัฐได้เข้าไปดูแลนะครับไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วแต่เรื่องของความเร็วความช้าตรงนี้แหละผมคิดว่าในรายการที่เรากำลังพูดกันอยู่เนี่ยก็คงจะมี DSI ฟังอยู่ด้วยวันนี้สังคมก็สงสัยนะครับทาง DSI ก็รีบไปชี้แจงนะครับแล้วก็บอกเขาเลยว่าเรื่องที่กำลังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบที่ทางสสพรรคประชาชนเข้ามาเปิดเผยเนี่ยซึ่งก็เป็นหลักฐานของท่านเองเนี่ยท่านก็แค่บอกแหละครับว่าขณะนี้เนี่ยกระบวนการในการตรวจสอบเนี่ยมันครบถ้วนแล้วแบบไหนอย่างไรจะมีคำวินิจฉัยจะมีการยื่นฟ้องจะมีอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็คงเท่านี้แหละครับโอเคก็คือข้อที่สังคมสงสัยหลายๆข้อนะฮะนี่คือพูดรวมๆนะครับคุณผู้ชมครับที่เราคุยไปแล้วนะครับแต่มีประเด็นหนึ่งที่สงสัยกรรมาธิการทหารนะครับทำไมท่านธรรมนัสถึงไม่ได้ไปให้ข้อมูลน่าจะเป็นกรรมาธิการความมั่นคงโทษทีขอนะครับของคุณโรมผมเข้าใจว่าประเด็นที่คุณโรมถามตัวรองนายกร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยเขาก็มาตอบหลังจากที่มีการอภิปรายก็มาแถลงกับสื่อมวลชนซึ่งผมเชื่อว่าตัวของคนที่จะไปชี้แจงเนี่ยตอบคำถามที่ได้ถูกกล่าวหาก็แล้วกันในสภาเนี่ยเขาก็ตอบมาครบถ้วนหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเชิญโดยกรรมาธิการซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกตินะครับว่าหลังจากที่เชิญไปแล้วนั้นเนี่ยตัวของผู้ที่ถูกเชิญเนี่ยถ้าเกิดเขามีภารกิจเขาติดเขาไม่สามารถที่จะไปร่วมได้ก็ถ้าเขาชี้แจงถูกต้องนะครับมันก็เป็นสิทธิของผู้ที่ถูกเชิญไปเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ทั้งสองส่วนนะครับทั้งเรื่องที่เขาได้ชี้แจงแล้วก็มีความเชื่อว่าได้ชี้แจงไปครบถ้วนกระบวนท่าหมดแล้วเพียงแต่ว่าไม่ได้ไปชี้แจงกันแบบนี้ถ้าเกิดตัวของคุณโรมเองมีความประสงค์อยากได้ข้อมูลก็น่าจะครบถ้วนหรือถ้ายังเห็นว่ามันยังขาดตกบกพร่องไม่ครบถ้วนแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะถามได้อีกโอเคเนื่องจากว่าท่านพูดเองนะฮะว่าจริงๆก็อาจารย์ศิโรจน์ก็ไม่ได้เห็นด้วยนะครับว่าเป็นพรรคต้นทุนต่ำนะครับนั่นหมายความว่าอาจจะต้องทำมากกว่าปกติเพื่อที่จะให้คนเห็นว่าเราตั้งใจทำถูกต้องไหมครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นการที่ตัวท่านรองนายกรัฐมนตรีเองถ้าเดินทางไปที่กรรมาธิการเพื่อที่จะไปพูดคุยต่อหน้าแล้วตอบข้อซักถามต่างๆของกรรมาธิการผมว่าน่าจะเป็นท่านอนุทินไม่มองแล้วว่าน่าจะเป็นภาพที่จะสร้างความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าท่านกล้ามานะเหมือนอย่างน้อยคุณการจอมพลังก็วิดีโอคอลเข้ามาอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมถามคือแทนประชาชนผมก็อยากตอบเหมือนกันคือคุณทินลองดูกันแล้วกันครับว่าจริงๆเนี่ยกระบวนการในการที่จะตรวจสอบเพื่อประชาชนถ้าเกิดเรื่องที่กำลังดำเนินการอยู่มันเป็นการตรวจสอบเพื่อประโยชน์ประชาชนจริงๆเนี่ยผมคิดว่าไม่มีใครปฏิเสธหรอกครับแต่วันนี้ปฏิเสธกับผมไม่ได้เช่นเดียวกันว่ากระบวนการที่มันกำลังเกิดขึ้นมันเป็นการแสวงประโยชน์ทางการเมืองหรือเปล่ามันมีความพยายามในการที่จะด้อยค่าพรรคกล้าทำหรือเปล่ามันมีความพยายามในการที่จะไปเชื่อมโยงพรรคกล้าทำกับเรื่องที่พรรคกล้าทำไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะครับ
ซึ่งผมอธิบายไปเมื่อสักครู่ทั้งเรื่องหวยก็ดี ทั้งเรื่องของสมาคมกีฬาก็ดี เพราะว่าเราก็เพิ่งเข้ามานี่แหละ เหล่านี้เป็นต้นเนี่ยครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมองผู้ที่ถูกกล่าวหาด้วยเช่นกันนะครับว่าสิ่งที่เป็นกระบวนการที่ถูกต้องของการตรวจสอบเนี่ยทำไมจึงไม่ทำให้มันเป็นกระบวนการที่ทำให้คนอื่นไม่ต้องมองเห็นนะว่ามันเป็นกระบวนการที่คุณกำลังแสวงประโยชน์ทางการเมืองผมเป็นพรรคการเมืองเหมือนกันถ้าเกิดมาเล่นไม้นี้กับผมก็มีสิทธิ์ที่จะสู้ได้เหมือนกันวิธีการในการที่เขาไม่ได้ไปมันก็คือวิธีการที่เป็นการต่อสู้กันอย่างหนึ่งแล้วจะรับประกันได้ยังไงว่าเข้าไปแล้วคุณต้องการข้อมูลจริงๆหรือคุณต้องการที่จะไปใช้ประโยชน์ทางการเมืองเพื่อไป discredit เขาอีกมันก็ตรงไปตรงมาแค่นี้แหละครับใช่ท่านอภิสิทธิ์แต่ผมเข้าใจว่าสิ่งที่ทางกรรมาธิการอยากได้ข้อมูลมากที่สุดก็คือความเชื่อมโยงหรือข้อมูลเกี่ยวกับนายเบนสมิธผ่านภาพถ่ายที่มีภาพถ่ายคุณธรรมนัสกับเบนสมิธกับคุณทักษิณเพื่อที่ต้องการข้อมูลคือคุณธรรมนัสไม่ได้ผิดอะไรนะฮะเพียงแต่เขาต้องการผมคิดว่าเขา หรือเปล่า เพราะว่าเรียนคุณทีอย่างนี้คือผมอ่านทุกประโยคเลยที่ร้อยเอกธรรมนัสได้ชี้แจงเขาชี้แจงไปแล้วครับถ้าใครไปดูการอภิปรายซึ่งจริงๆผมทำรายละเอียดไว้ทั้งหมด11หน้าคือผมก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและอย่างที่เรียนตั้งแต่ต้นว่าผมสนับสนุนและผมก็ชื่นชมด้วยสำหรับการทำงานของฝ่ายค้านที่ไปทำการตรวจสอบแต่การตรวจสอบต้องเป็นประโยชน์ประชาชนไม่ใช่เป็นการตรวจสอบเพื่อแสวงประโยชน์ทางการเมืองถึงวันนี้คุณทินเองยังพูดเลยว่ามันปฏิเสธไม่ได้เลยอาจารย์ศิโรจน์ก็พูดในตอนต้นรายการว่าไปทำบุญเถอะเพราะพูดอะไรก็โดนหมดก็เลยย้อนกลับมาว่ากระบวนการในการนำเสนอของพรรคประชาชนนะครับจะเป็นสสท่านใดก็แล้วแต่ตอนนี้เนี่ยท่านกำลังแสวงประโยชน์ทางการเมืองหรือท่านกำลังทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างบริสุทธิ์ใจเพื่อประชาชนแค่นั้นเองนี่ท่านตั้งเป็นคำถามหรือว่าท่านคิดว่าอันนี้คือการแสวงหาผลประโยชน์ทางการเมืองไม่ใช่ทำเพื่อประชาชนสำหรับผมคิดอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วปัญหาสแกมเมอร์คือปัญหาของประชาชนป่ะครับแน่นอนอันนี้ชัดเจนเลยคราวนี้ถ้าจะมาลิงก์ว่าปัญหาสแกมเมอร์มันเกี่ยวข้องกับประชาชนนั่นหมายความว่าเบนสมิธเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่าที่อาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์เขาคุณโรมก็ติดก็จัดการกับเบนสมิธก็ถูกแล้วแต่เขาต้องการข้อมูลจากคุณธรรมนัสซึ่งท่านธรรมนัสได้ชี้แจงไปแล้วโอเคก็มีรูปถ่ายอยู่แค่นี้ครับแล้วจะให้ชี้แจงอะไรมันก็มีอะไรตรงไปตรงมาแล้วเลยมองว่าไม่คือเขาชี้แจงไปแล้วโดยเปเปอร์อะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็นที่ตัวท่านต้องไปคือถ้าไม่อย่างนั้นนะครับใครก็แล้วแต่ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นอาชญากรนะครับอย่างสมมติว่ามันมีมิสเตอร์เอ็กซ์มาถ่ายรูปกับคุณทินแล้วเขาก็เชิญคุณทินไปบอกเฮ้ยมันเนี่ยคุณทินต้องไปเกี่ยวข้องแน่นอนคือเชื่อมโยงกันคือถ้ามันไม่ได้มีการเชื่อมโยงมันไม่ได้มีการใช้วาทกรรมต่างๆเนี่ยในการสร้างความเข้าใจผิดเนี่ยผมคิดว่ามันก็ตรงไปตรงมาผมคิดว่าใครก็อยากที่จะใครจะไม่อยากแสดงความบริสุทธิ์ใจไม่มีหรอกครับแต่เมื่อไรก็แล้วแต่เนี่ยทั้งสองฝั่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมผมพูดแบบนี้ผมรู้อยู่แล้วแหละว่าถั่วลงแต่ผมก็ต้องเรียนคุณทินว่าวันนี้ครับเราจะยอมให้สังคมเป็นแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะครับผมก็เคยเป็นสสฝ่ายค้านในการตรวจสอบใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันควรจะเป็นการตรวจสอบเพื่อประโยชน์ประชาชนนะครับซึ่งการตรวจผมถึงแยกตั้งแต่ต้นว่าการตรวจสอบสแกมเมอร์เป็นเรื่องที่ถูกต้องครับแต่การที่ไม่เชื่อมโยงโดยไม่มีหลักฐานอะไรเลยเนี่ยใช้รูปถ่ายใบเดียวเนี่ยนะครับแล้วโอ้โหกลายเป็นแบบอุ้ยมันจะต้องมีความเกี่ยวพันกันนู่นนี่นั่นเนี่ยผมคิดว่าใครถูกตรวจสอบแบบนี้เขาก็มีสิทธิ์ทำแบบนี้เหมือนกันโอเคเพราะผมเข้าใจว่าเขาต้องการแค่ข้อมูลว่าตกลงไปรู้จักกันอะไรยังไงมีข้อมูลเพิ่มเติมที่จะเป็นประโยชน์ให้กับกรรมาธิการเพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องของสแกมเมอร์ตอบไปแล้วโอเคอันนี้ชัดเจนแล้วท่านตอบมาแบบนี้ก็คือตอบไปแล้วก็คือไม่จำเป็นจะต้องตัวท่านจะต้องไปเพราะว่าก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากที่ครับก็อยากให้ไปดูที่แถลงการนะครับผมทำจากข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมดโอเคครับอีกผมขอไปประเด็นเรื่องของคุณไผ่ลิกนิดหนึ่งนะครับที่คุณไผ่ลิกก็ออกมีการโพสต์ซึ่งเราก็ได้เปิดไปเมื่อวานนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับเกี่ยวกับเรื่องของการปั่นข่าวนะฮะแล้วก็มีการพาดพิงถึงชื่อย่อทมนนะฮะทมนเอาก็คงตรงไปตรงมาก็น่าจะหมายความว่าคุณนะ
ธรรมนัสเป็นเนี่ยอันนี้คือคุณอนุดิษฐ์เห็นด้วยกับสิ่งที่สสไผ่เล็กออกมาทำแบบนี้ไหมฮะหรือว่าจะเป็นการในมุมของท่านอันนี้คือเป็นการเอาคืนหรือเปล่าหรือยังไงคือผมเข้าใจที่ไผ่ในการที่การพักกล้าทำเนี่ยนะครับได้นำโพสต์ตรงนี้มาโพสต์ก็เพื่อให้มองเห็นว่าถ้าเกิดดูในเนื้อหานะครับก็คงจะเป็นเรื่องของซีเกมซึ่งเรื่องซีเกมใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเราเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งยังไม่ถึงเดือนเลยครับแล้วก็มีการพูดว่าใครเคยดำเนินการในเรื่องนี้มาก่อนหรือไม่ถ้ามีก็ให้ช่วยเอามาโพสต์ใหม่เดี๋ยวจะปั่นให้เพราะทั้งหมดจะไปลงที่คนนี้นี่แหละที่ผมพูดว่าคุณทำแบบนี้คุณทำเพื่อประชาชนหรือคุณทำเพื่ออะไรนี่เป็นคำถามคุณผู้ชมก็นานาจิตตังจริงๆแต่นี่คือท่านอนุดิษฐ์กำลังตั้งเป็นคำถามถูกต้องไหมใช่ครับว่าแบบนี้คือประชาชนหรือเพื่อคุณตรวจสอบเพื่อประชาชนหรือคุณตรวจสอบเพื่ออะไรซึ่งก็ให้ความเป็นธรรมคุณไอซ์ก็ออกมาตอบประเด็นนี้แล้วเช่นเดียวกันถูกต้องไหมฮะเรื่องคำว่าปั่นภาษาวัยรุ่นผมก็ถามผมไม่ได้เจนแซดเขาอย่างน้องๆนะน้องๆบอกพี่ปั่นไปว่าอะไรวะก็แชร์ไงพวกภาษาวัยรุ่นก็คือช่วยแชร์ใช่ไหมฮะหรือแม้แต่อะไรนะเท่อันตรายผมว่าเฮ้ยเราอันตรายเหรอเท่แปลว่าอะไรอันตรายแปลว่าอะไรเท่มากๆอย่างนี้ใช่ไหมผมไม่เคยรู้มาก่อนว่าคำว่าอันตรายมันแปลว่าเท่มากๆมันเป็นศัพท์วัยรุ่นใหม่ผมไม่ทันเหมือนกันนะเนี่ยโอเคในประเด็นนี้ผมว่านี้ได้มีการโฟนอินกับคุณไผ่เล็กแล้วแต่ผมคาดว่าเดี๋ยววันข้างหน้านะฮะถ้าท่านสะดวกก็เดี๋ยวคงได้เรียนเชิญคุณไผ่เล็กมาในรายการนะฮะคุณผู้ชมอย่างนี้ฮะผมพูดเสมอเนาะผมพูดเสมอว่าภายใต้รัฐธรรมนูญนะท่านอนุดิษฐ์นะครับทุกคนยังถ้ายังไม่ได้ผ่านกระบวนการยุติธรรมจนถึงที่สุดเนี่ยทุกคนยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ครับอันนี้คือเป็นหลักการอยู่แล้วนะครับแล้วก็การที่เราจะกล่าวหาใครหรืออะไรยังไงแล้วแต่มันต้องมีหลักฐานถูกต้องไหมถ้าไม่มีหลักฐานคุณก็สามารถที่จะโดนดำเนินคดีได้ด้วยเช่นเดียวกันก็เป็นสิทธิ์ของผู้ถูกเป็นสิทธิ์อยู่แล้วนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอนุดิษฐ์มากนะฮะที่ให้เกียรติกับรายการแล้วก็มานั่งพูดคุยถึงแม้ท่านไม่ใช่เป็นท่านร้อยเอกธรรมนัสเองก็ตามแต่ท่านก็ถือว่าเป็นคนของพรรคกล้าทำเพราะท่านเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคกล้าทำแล้วท่านก็ตอบคำถามแล้วก็ถามอย่างทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมาได้แล้วท่านก็ตอบส่วนคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงฟังยังไงอันนี้แล้วแต่เลยแล้วแต่ใช่ครับต้องไหมครับแล้วผมเองก็ไม่ได้เป็นคำตอบของเราก็อาจจะไม่ได้ทำให้ทุกคนพึงพอใจก็ได้ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติครับเพราะเราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยนะครับแต่หลายอย่างมันพุ่งเป้าไปที่พรรคกล้าทำเยอะเหลือเกินท่านอันนี้ก็คงต้องยอมรับในประเด็นนี้ด้วยใช่ครับคืออันนี้มันผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันคือกระบวนการในการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งครับในปัจจุบันเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าอัลกอริทึมหรือว่าขั้นตอนวิธีของแพลตฟอร์มต่างๆที่เขาจะดันฟีดนะครับคือเขาอัลกอริทึมทั้งหลายครับเขาก็ออกแบบมาเพื่อให้คนอยู่ในแอปเขานานที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันไหนก็แล้วแต่ที่มันเป็นเรื่องของความโกรธมันเป็นเรื่องของความสะใจมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนมีความรู้สึกว่าเขาได้พดุงความยุติธรรมเหล่านี้ครับไม่ต้องมีข้อเท็จจริงเลยนะครับถ้าคนมีความรู้สึกโกรธสะใจมันดันฟีดให้คนอีกเป็นคนเป็นพันเป็นหมื่นได้เห็นตรงนี้ก็เป็นกระบวนการของการทำคอนเทนต์ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ วันนี้เข้าไปดูในการทำดิจิทัลมาร์เก็ตติ้งมันคือหลักการของมันแต่ว่าสิ่งสำคัญตรงนี้แหละครับที่ผมอยากจะสะท้อนให้สังคมเห็นแล้วกันว่าถ้าเราปล่อยปละละเลยกันแบบนี้ครับต่อไปไม่ต้องมีความจริงครับ Fair enough ถ้ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งในพรรคกล้าทำที่ทำผิดกฎหมายไม่เอาไว้ใช่ไหมครับไม่ได้แบบว่าปกป้องเลี้ยงดูปูเสือเพื่อที่จะหาทางแก้ไขใช่ไหมครับผมพูดแบบตรงไปตรงมาผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะแต่ถ้าสมมติตรวจสอบแล้วเกิดให้คนนี้เป็นอย่างนั้นจริงอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ยาเสพติดการพนันอะไรก็แล้วแต่ครับคือในทุกองค์กรผมเคยเป็นทหารมาก่อนก็ไม่ได้แปลว่ามันจะมีทหารทั้ง100 คนเนี่ยทั้ง100%เนี่ยเป็นคนดีนะครับขณะเดียวกันกับองค์กรอื่นๆก็เช่นเดียวกันมันไม่มีหรอกครับที่ไหนที่แบบจะบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็เป็นคนดีทั้ง100%
พรรคการเมืองก็เช่นเดียวกัน ครับ นะครับไม่ใช่เฉพาะพรรคกล้าทำด้วยพรรคการเมืองอื่น ๆ ก็เช่นเดียวกัน ครับ ใช่ว่าจะไม่มีสมาชิกที่ทำไม่ดีเป็นอาชญากร หรือว่าพรรคการเมืองไหนก็แล้วแต่ที่แม้แต่ตัวท่านสสเอง ครับ เราก็เห็นเยอะแยะนะครับที่ท่านทำหน้าที่อยู่ แล้วก็มีคำพิพากษา ครับ ให้ท่านต้องถูกจำคุกอะไรก็แล้วแต่ ทั้งหลายทั้งปวงมันก็สะท้อนให้เห็นแหละครับ แต่ผมพูดแบบนี้ได้ไหมครับว่าจริง ๆ ทุกองค์กรมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ครับ ผมเชื่อแล้วกัน ครับ ส่วนท่านผู้ชมจะเชื่อหรือเปล่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ครับ แต่สิ่งที่มันเป็นร่มอยู่เหนือองค์กรเนี่ยก็คือถ้ามันมีคนไม่ดีนะครับ แล้วเขาเข้าสู่กระบวนการในการพิสูจน์ตัวเองภายใต้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะครับ แล้วก็ถูกชี้ว่าเขาผิด มันก็โดยอัตโนมัตินะครับ คงไม่มีพรรคการเมืองคนไหนเนี่ยยินดีที่จะเลี้ยงคนผิดไว้อยู่แล้ว ชัดเจนฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตท่านนะฮะพอดีของเราเยอะนิดนึง คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อผมนะฮะผมต้องทำมาหากินครับ ไม่งั้นรายการผมไปไม่รอดฮะรายการเราอยู่ได้ เพราะพี่ๆสปอนเซอร์โอ้โหดูหลายอย่างเลย มาเป็นซานตาคลอสนะฮะใกล้คริสต์มาสแล้วคุณผู้ชมครับขออนุญาตท่านอนุดิษฐ์นะฮะอันแรกก่อนเลยครับ ครับ อย่างแรก นี่เราจะมาเรียนรู้กันแบบนอกเวลาแล้วนะครับ นี่ฮะ ไมบาซิน ใช่ครับ ขอขอบคุณเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มา อันนี้ นะครับ ทำให้เสียงผมจะหลอกขึ้น ดีเลยฮะ ท่านลองเลยนะครับ มี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับ เม็ดอมซิงค์พลัสวิตามิน C และโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวนะครับ เม็ดอมซิงค์พลัส ครับ ลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์ ผมต้องกินอันนี้ก่อน อันนี้คือตัวไหน เป็นองุ่นกลิ่นองุ่นมะนาว กลิ่นองุ่นมะนาว นี่ ใช่ ทานได้เลยครับ เพราะว่าสีเขียวครับ อ๋อโอเค พักการทำนะ เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับ เลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อ อร่อย ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะฮะรับรองครับทุกอย่างที่รับไปไม่เกิน 3,000 บาทครับ ไหนถ้าลองพูดหน่อยฮะพูดสักไม่ อันที่สองนะครับ ผมต้องมองกล้องนี้นะ เอาเลยว่ะ ท่านจะพูดอันนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยวมันคือให้ลองเสียงไงเทสเสียง ครับ ได้ไหมอ่ะ เทสเสียงด้วย นะ โอเค ผมต้องมองไปทางนี้ โอ้อมทีได้เลย เรียบร้อยเลย อันนี้ ยาดมสมุนไพรตามังกรทอง สูตรดอกไม้หอม ได้รับรางวัล Premium Herbal Products ผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ ปี 68 ครับ จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับบรรเทาการวิงเวียนศีรษะหอมเย็นชื่นใจจากอ้วยอันโอสถครับ ขอบพระคุณครับ มิติใหม่ อมปุ๊บ เสียงเพราะทันที ถ้าดมปุ๊บนี่พลังมาเลยนะฮะนี่นะ แล้วก็ดม ดมนะครับ หอมครับ ต่อกันเลยนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กครับ Seagull Electric นะฮะที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน หุงแบบ 3D อัจฉริยะนี่นะครับ ยกระดับความอร่อยทุกจานครับ หม้อหุงข้าว 3D Pro 5.6 ลิตรครับ อุ่นร้อนรอบทิศทาง อร่อยเหมือนหุงใหม่ตลอดทั้งวัน ฝาอัจฉริยะ ลดไอน้ำหยดนะครับ ข้าวไม่แฉะทุกครั้งที่เปิดนะฮะ Seagull Electric ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ขอบคุณครับ ต่อกันที่กรดไหลย้อนฮะถ้าท่านมีกรดไหลย้อนต้องวันเกิดเลยนะฮะกรดไหลย้อนต้องวันเกิดบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกครับ อาหารไม่ย่อยจัดเลยฮะวันเกิดนี่นะครับ อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนต้องวันเกิดนะครับอย่าลืมนะฮะนี่คือยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกครับอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนวันเกิดครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ต่อกันที่เบรกครับ Compact Brake ก้าวล้ำไปอีกขั้นนะครับกับนวัตกรรมความปลอดภัยล่าสุดครับ Compact Primo Gen 2 สูตรผ้าเบรกเกรดพรีเมียมครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ Zero Water Absorption Technology นะครับที่เพียบพร้อมด้วยมาตรฐานความปลอดภัยระดับโลกครับพร้อมแล้วที่จะทำให้ทุกเส้นทางอยู่ในคอนโทรลของคุณครับจัดจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้านอะไหล่ชั้นนำทั่วประเทศนะครับและ Compact Premium Service Center นะครับ Compact Primo Gen 2 All in Control ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ต่อกันที่นี่ฮะท่านขออนุญาตเลยนะครับมอบให้ ครับ นะครับนี่ครับยาธาตุน้ำขาว 49 บาทฝาสีฟ้าตราหานคู่ครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายนะครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไป ราคาเพียง 49 บาทเข้าถึงง่ายฮะจาก HK Pharmaceutical นะครับผมบอกเลยฮะนี่คือมาตรฐานสากลจริงๆนะฮะยาธาตุน้ำขาว 49 บาทตราหานคู่ครับขอบคุณมากครับ
นอกเหนือจากนี้นะฮะทางหน้าจอของผมนี่นะครับนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของเรา BrainTech Tri-Screen นะครับเป็นจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันเลยนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆนะฮะเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกนะครับถ้าท่านสนใจไปที่ Facebook ของเรานะฮะ Tero Digital อย่าพลาดนะถ้าตัดสินใจสั่งซื้อมี 2 ไซส์นะมีไซส์ 14 นิ้วกับ 16 นิ้วนะครับตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ดนี้ด้วยครับ Let's Play AI นี่ฮะโค้ดนี้ฮะ Let's Play AI ลดทันทีเลยนะฮะรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับอีกอันหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ One Day Vitamins นะฮะนี่ผมบอกให้ท่านนี่ฮะของดีครับวิตามินชนิดดื่มครับที่รวมครบ 13 วิตามินที่ร่างกายต้องการใน 1 วันช่วยให้สมองปลอดโปร่งนะครับตาใสพร้อมลุยงานได้เต็มที่อร่อยสดชื่นมีให้เลือก 2 รสนะครับ Grapefruit กับPink Lemonade นะฮะวิตามินตกต้องเติมเลยนะฮะ One Day Vitamins หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาขอบคุณมากๆเลยนะครับเหล่าสปอนเซอร์ไม่มีท่านไม่มีเราเช็คเช่นเดียวกับพรรคการเมือง ต่างๆ ถ้าไม่มีประชาชน ก็ ไปเลือกก็ไม่มีพรรคการเมือง ใช่ครับ ถ้ามีพรรคการเมืองก็ไม่มีรัฐบาล ไม่มีฝ่ายค้าน ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะเราต้องเดินหน้านะครับ คุณผู้ชมประเทศต้องเดินหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องเดินหน้าผมขออีกอย่างหนึ่งได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ เตรียมมือถือของท่านนะไปที่ Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้ หรือไปที่ TikTok ก็ได้ หรือที่ชม YouTube ตอนนี้อยู่นะครับตั้งได้เนี่ย YouTube Shop มันจะมีอยู่นะฮะไปกดเลยนะครับชน CHOL ครีมทามือครับนี่เป็นครีมทามือที่ผสมน้ำมันหอมระเหยแท้นะฮะไม่มีน้ำหอมในนี้ครับเป็นน้ำมันหอมระเหยแท้นะครับจากธรรมชาติมือพังซ่อมได้ครับซ่อมแซมฟื้นฟูนะฮะลองเปิดใจกันหน่อยนะครับนี่ฮะเป็นชนอโรมาทิกเป็นครีมทามือที่ผมภูมิใจนำเสนอนะครับคืออย่างนี้แบรนด์นี้จริงๆผมขายในห้างสรรพสินค้าผมย้ำนะผมพูดทุกวันแหละเพื่อให้คุณผู้ชมได้ทราบลูกค้าส่วนใหญ่ของผมเนี่ยเป็นชาวต่างชาติเพราะเราขายอยู่ในห้างไม่ว่าจะเป็นไอคอนสยามเซ็นทรัลเวิลด์เอ็มควอเทียสยามพารากอนคิงพาวเวอร์ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติ 7-80% เลยชาวต่างชาติที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเรามาหลายปีแล้วนะครับซึ่งผมขายน้ำมันหอมระเหยแท้อยู่แล้วนะฮะเกรดบำบัดแล้วครีมทามือเนี่ยเป็นตัวที่เราสปินออฟออกมาก็คือเราอยากจะดูว่าเราจะมีผลิตภัณฑ์อะไรสำหรับมือก็เลยทำครีมทามือที่ใส่น้ำมันหอมระเหยแท้อยู่ในนี้นะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ลองนะฮะเปิดใจหน่อยนะครับอันนี้เป็นตัวเขาเลย entry level ง่ายๆเลยท่านอนุดิษฐ์ราคาแบบว่าจับต้องได้คือถ้าชาวต่างชาติยอมรับอันนี้ผมไม่ห่วงอยู่แล้วแหละแต่ผมอยากให้คนไทยได้ลองใช้ของไทยเองเป็นแบรนด์ไทยนะฮะของดีของไทยเองนะครับขอบคุณมากๆครับไปนะฮะอย่าลืมไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada TikTok นะฮะหรือเข้าไปที่ Facebook ชนนมาทิกหรือเข้าไปที่ YouTube ตอนนี้ไปที่ช็อป YouTube นะฮะมีขายนะกดลิงก์ไปได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับมีอีกคำถามหนึ่งที่เป็นคำถามผมเชื่อว่าหลายท่านสะท้อนมาจากคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาตรงๆเลยมีหลายคนด้วยความเคารพท่านนะครับครับมีหลายคนเขียนมาเยอะมากผมอ่านเนี่ยเกือบแบบบรรทัดเป็นบรรทัดบรรทัดเป็นบรรทัดเลยบอกว่าผิดหวังกับท่านอนุดิษฐ์มาก ความหมายคือน่าจะเป็น FC เป็นแฟนคลับที่ชอบชื่นชอบผลงานของท่านแล้วก็ติดตามท่านมาใช่ไหมฮะแล้วก็รู้สึกว่าความว่าผิดหวังผมตีความมาเองนะเหมือนกับว่าทำไมออกมาจากคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ไปอยู่กับพรรคกล้าทำ ตะกี้ผมก็ดูอยู่ หลายท่านเลยนะแต่ว่าต้องเรียนอย่างนี้ครับเราเป็นนักการเมืองนะครับการทำงานของเราเพื่อประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราจะกลับมามีความนิยมหรือใครจะผิดหวังสมหวังกับเราเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นครับถ้าเราเป็นนักการเมืองที่ดีแล้วก็ยึดเอาผลประโยชน์ประเทศชาติประชาชนวันหนึ่งชาวบ้านเห็นครับพี่น้องประชาชนเห็นใครที่เขาเคยรักผมเขาอาจจะยังเขาเรียกไม่พึงพอใจนะครับแต่สิ่งที่ผมทำมาโดยตลอดของการเป็นนักการเมืองนะครับแล้วผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ครับผมจะไปพูดเองยกยอตัวเองหรือว่าไปอะไรเองเนี่ยคงไม่ได้นะครับวันหนึ่งครับผลงานที่เราทำความตั้งใจที่เราทำมันก็คงจะเห็นผลท่านก็อาจจะวันหนึ่งก็อาจจะรักผมก็ได้ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ยังไม่รักก็ยิ่งดีมันก็ต้องยิ่งทำให้ผมทำงานหนักมากขึ้นมันวัดกันที่ผลงานเหรอครับถูกต้องไหมฮะแต่คำถามหลักๆก็คือแล้วทำไมถึงออกมาจากคือผมอายุ60ครับสิ่งที่ผมอยากทำนะครับผมอยากทำการเมืองอีกสัก5 ปี 10 ปีจากนี้ผมก็เลิกแล้วล่ะผมอยาก
อยู่ในส่วนที่ผมสามารถที่จะทำงาน แล้วก็ชิ้นงานหรือว่าผลงานหรือว่าโครงการที่ผมอยากทำเนี่ยมันจะไปเป็นประโยชน์ มันจะเป็นมรดกให้กับพี่น้องประชาชน เป็นมรดกให้กับลูกๆผมการเป็นนักการเมืองเนี่ยเชื่อเถอะไอ้ผมเนี่ยลูก6 คน6 คน เดี๋ยว ภรรยาคนเดียวนะ ผมฟังไม่ผิดใช่ไหมทีมงานลูกกี่คนนะ 6 คน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ใช่นักการเมืองถึงวันนี้ผมก็คิดว่าผมมีหมดแล้วนะ ผมคงไม่ทำการเมืองเพื่อทำให้ลูกผมไม่มีที่ยืนในสังคมหรอกขอให้ดูผลงานแล้วกัน ได้ครับ ครับ วันนี้ขอบคุณท่านอนุดิษฐ์นะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันไปนะคุณผู้ชมครับไปดูผลโหวตกันนิดนึงนะฮะโหวตกันเข้ามา คุณเชื่อมั่นในการทำงานและผลงานของพรรคใดนะครับ อันนี้คือไม่มีผลทางด้าน อะไรทั้งสิ้นนะครับพรรคกล้าทำอยู่ที่ 4% ครับพรรคประชาชนที่ 72% เลยนะฮะแล้วก็ไม่เชื่อทั้ง2พรรคที่ 24% นะคนโหวตเข้ามาประมาณสัก 6,000 กว่าโหวตนะครับวันนี้ ครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกครับ ก็อาจจะเป็นเสียงสะท้อนของคนที่ชมรายการอ คือยู่ เท่า มี นั้น ทั้ง4อ่ะถ้าผมคิดนะ ฮะ แล้วมันอาจจะเป็น5 เป็น 6ได้ต่อไป ลองดูครับท่าน ครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ขอบคุณท่านนะที่ให้เกียรติรายการนะครับ ยินดี วั ครับ ขอบคุณมากครับท่านอนุดิษฐ์ครับทั้งหมดนี้คือตรงไปเทียงครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ถามเข้ามามากมายนะครับว่าถกไม่เถียงมีวิธีการร้องทุกข์อย่างไร เรามีขั้นตอนง่ายๆ ดังต่อไปนี้ครับ เริ่มต้นจากสแกน QR Code นี้เลยครับ จากนั้นนะครับท่านก็เข้าสู่หน้า Inbox ของรายการถกไม่เถียง เพียงท่านกดคำว่าเริ่มต้นระบบอัตโนมัติจะส่งลิงก์ที่ทีมถกไม่เถียงสร้างขึ้นมาให้แก่ท่านนะครับรับรองว่าเป็นลิงก์ที่ปลอดภัยกดเข้าไปได้เลยครับเมื่อเข้าไปถึงหน้านี้นี่นะฮะแค่นี้นะครับท่านก็พิมพ์เรื่องราวร้องทุกข์มาได้เลยนะครับแต่ผมมีทริค3 ข้อสำหรับการร้องทุกข์เข้ามาในรายการถกไม่เถียงนะครับ 1. เขียนเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านให้ละเอียดชัดเจนและสรุปโดยง่ายที่สุดนะครับข้อที่ 2 เขียนชื่อเบอร์โทรของท่านให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดและข้อที่ 3 ถ้าท่านมีภาพคลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดหรือหลักฐานต่างๆนะครับส่งเข้ามาที่อินบ็อกซ์ของเราได้เลยครับเพียงเท่านี้นะครับเรื่องราวร้องทุกข์ของท่านก็จะเข้าสู่ระบบหลังบ้านของถกไม่เถียงอย่างแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับเดือดร้อนไร้ที่พึ่งนึกถึงถกไม่เถียง